Hello everyone, พวกเรานักปฏิบัติ you practitioners. ก็ดีใจนะ I'm ที่พวกเรา glad that you สนใจ are การป interested ฏิบัติ in ธรรม the Dharma practice. ในเมืองไทย In เนี่ยมี Thailand, สำนักปฏิบัติ there's เนี่ย so เยอะ many แยะไปหมดเลย schools for practicing. ถูกบ้างผิดบ้าง Some are correct, some are แต่ว่าอันนี้เรา incorrect. ก็ไม่ได้ไปวิจารณ์เลย We นะ do พูด not ให้ฟังเฉย criticize others. ๆส I'm มัย just เด็กๆ telling เนี่ย you, พระอาจารย์ when ก็ I พ was ยายาม young, ฝึกป I ฏิบัติ used to try to practice. ส่วนใหญ่ก็จะไปนั่งสมา So ธิ I would แบบ just กด do ข่ม the บังคับ sitting นั่งเพ่ง meditation and trying to เพราะไม่เข้า force ใจหลัก and วิธี try to การภาวนา over-focus ส่วนใหญ่จะ since ไป I นั่งเพ่ง didn't understand the แต่ principles ว่า of the ยุค practice. So เด็ it กๆ was นี่ไม่ได้ just เพ่งเก่งอะไรหรอกนะ a lot เพ่ of งๆแล้วก็เลิกไป overfocus. I พอ wasn't เพ่ง that ๆแล้วมัน good, ลำบากหน่อยก็ so เลิก it ไป was difficult, นึก so ถึง I gave up ธรรมะได้ easily. อยากปฏิบัติก็ So มา when เพ่งใหม่อะไรอย่าง once เงี้ย I remember ฝึกอยู่ thinking นา about นจน Dharma โต and I แล้ would ว just do it ถึ again งมาเจอธรรมะ until ข I องห was ลวงพ่อ grown up. ก่อน So มา I เจอธรร started มะข to องหลวงพ่อ meet ก็ไป Luang เจอ Po. ธรรมะครูบาอาจารย์ Before หลากหลายนะ meeting Luang Po, I ก็ส่วนใหญ่ used ก็ to ทำไม่ค่อยสำ go เร็จ see other masters and I ทำไม่ didn't ค่อยสำเร็จเพราะ succeed เราไม่ค่อยรู้หลัก because I การ didn't ภาวนา understand the principles of the งั้น practice. การภาวนาจ The ริงๆนะ practice ที่ is เรา in ต้อ fact งเรียนรู้ something จ that ริง you ๆนะ need to ก็คือ really เรียนเรื่องอริย understand. สัจสี่แค่ It นั้นแหละ does ไม่ต้องไป the เรียนอะไรเยอะ Four Noble Truths. ถ้าเรารู้เราเข้าใจอ Once ริ you ยสัจสี่ understand นะรู้แจ้งแทง these, ตลอดทั้งหม once ด you เนี่ย see through the Four Noble เราก็จะ Truths, จบกิจในพระพุทธศา you สนา will นั่นแหละ be ที่เมื่อวาน done หลวงพ่อมา with the duties เล่าให้พว you กเรา have ฟัง for Buddhism. แต่ธรรมะที่ลึกซึ้งอะไร But เงี้ the ยพระอาจาร depth ย์ of ยังเรียนไม่หมดนะ Buddhism พระอาจารย์ก็ยังเรียนรู้อยู่ is so deep that I'm ส่ still วนใหญ่ที่ learning พระอาจาร about ย์ it. ชำนาญเนี่ยคือเราเรียนรู้ What กาย I'm รู้ใจของ actually เรา more เนี่ยเรา skilled ไม่ได้ at, เรียน it's รู้อะไร about เยอะนะ studying my own body and อย่า mind. งเราเรียนเรื่องทุกข์เนี่ย So when I ทุกข์สมุทัย study นิโรธมรรค the อัน sufferings, เนี้ยคือเป็นแก่น the ของ cause พระ of พุทธศาสนา sufferings, เลย the cessation of ตราบใดที่ยังมี sufferings, แก่นนะและ and มี the ความ path เรียน to รู้ sufferings. ยังรู้ So แจ้ง this แทง is ต the ลอดได้นะ gist. ศาสนายัง So ไม่หา as ยหรอก long as ยังอยู่ the core แต่ทุก is วัน still นี้เนี่ย there ค and นก็ไป still ตีความ people understanding it, ต่างๆกันไปมากมาย that Buddhism เรื่ will อง not ทุกข์เนี่ยนะ disappear. เราได้ยินได้ฟัง So แล้ว a พระอา lot จารย์รู้ of จัก people อริย nowadays สัจสี่ start to นะเรื่องทุก interpret ข์สมุ them ทัยนิ in โรธมรรค different เนี่ย ways. ตั้งแต่สมัยเรียน I มัธยมแล้ว understood ตั้งแต่ it ต้น since ๆ I นะ was in คน secondary ไทย school. สมัยก่อ In น the นะรุ่นอา past, จารย์นะ from ถูก my บังคับให้เรียน age, ทุกคน when นะ we were เรียน young, วิชา we พระ had พุทธ to ศาสนา study Buddhism in the เรียน classroom. หลักธรรมของใน We พุทธศา had ส to นาเนี่ยท่องได้ understand ทุกคน s- แต่ช่วงหลั the งเนี่ยเมืองไทย study น่า of เสียดาย Buddhism เขาไม่ให้เด็ก in เรีย the นแล้ว formal เพราะวิ school ชาการทางโล program. กมันเยอะเขาถือ Nowadays, ว่า they วิชา took พวก away นี้ Buddhism ล้า from หลั the งไม่ school ทันสมัย program. They เรียนแล้ว felt ไม่รู้ that จะเอาไป it's ทำมาหากินอะไร useless, ได้ it's not useful แต่ for จริง making a living. ๆการเรียนพุทธศาสนาเนี่ยนะ Actually, มันเรียนเพื่อให้ studying เราใช้ชีวิตอยู่ Buddhism ในโลก is actually ด้วยมีความ helping ทุกข์ you น้ to live อย in ๆ this มีความทุกข์ world น้ with อย less sufferings. ๆถ้าเรามีความฉ So ลาดนะในการ if ภาว you นา are เนี่ย wise, ก็ you เข้าถึงความ clever สุขมากขึ้น at your ขึ้น practice, ไป you achieve higher happiness. พระอาจารย์อยู่กับหลวงพ่อมานะ I've been 20 กว่า living ปี with เนี่ย Luang Po for 20 years. แต่ก่อนเนี่ยเป็นคน I ที่ used กิเล to สแร have ง a lot ทุ of กข์มากเลย defilements. I had a lot of ขนาดมี sufferings. ผู้ช่วยสอนด้วยกันเนี่ย So เขาไปปรารภกับหลวงพ่อ some นะ of these ว่า หนูไม่ Ajahn เข้าใจเลยทำ said ไมหลวงพ่อเอาพระองค์นี้มาเป็น that พระอุปถาก asking Luang หมายถึง Po ว่าเอาพระ why he เป็น was คนที่อุป using ถากหลวงพ่ออย่างเงี้ย this monk as an เพราะว่า assistant สมัยก่อน monk. เนี่ยเวลาเขาจะติดต่อกับ So อะไรกับพระ whenever อาจาร I ย์เขา had จะ to ต้องกลัว take มาก care เลยว่าพ of ระอาจาร some ย์จะไปว่าอะไร business, เขาไหมอะไรเงี้ they ยจะ were ไปดูอะไร afraid เขาไหม of เพราะว่า contacting ต me อนที่เริ่ม because ภาวนาเนี่ยโท I สะแรง was I แต่ was เรา the ก็ฝึกป angry ฏิบัติ type ไป when I เรื่อย started to ๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย practice. They were จ afraid น of วันห getting นึ่งเขาก็ scolded บอก at. ว่าเขาก็มา Until พู one ดกับหลว day งพ่อ they ว่า came back to เห็ Luang น Po พระ and อาจา could รย์นะ see เปลี่ยนไปเยอะ that เลย Phra เปลี่ยน Ajahn ไปเหมือนคน has ละคนเลย changed, turning into a จาก new เดิมเนี่ยเป็นคน person. ที่กิเล In ส the แรง past, โทสะแร he ง used to have a lot of เดี๋ยวนี้กลายเป็นคน defilements. ที่จิต Now ใจมีเมตตา he's นะมีความ a สุข lot has a lot of แต่ loving พระอาจารย์ไม่รู้ kindness, นะว่าพระอาจารย์มีเม seemed ตตาเปล่านะแต่ happy, ว่าจิต but ใจเนี่ยมันก็ my มีความสุข mind เบิกบาน was a ถ้า lot เราปฏิบัติ happier, มา was ไปเรื่อยๆนะ joyful. เรา So ค่อย as ๆเห็นกิเลส I ละกิเลสอะไรเข้า practiced ไปอ more ย่าง and เงี้ย more, ใจมัน I มีความ was สุขมีเบิก overcoming a บา lot of น defilements. เนี่ยคือ My ผลของ mind การ was ปฏิบัตินะ happier. นั้นอยากจะ So
Soพวก this เรา is เนี่ยตั้งใจ the ศึกษา results ตั้งใจ from เอาไป my ปฏิบัติ practice. So I want you to be วิธีป practicing ฏิบัติเดี๋ยวนะ to คือที่ understand พระอา the จารย์ไปเล่าเรื่องทุกข์เนี่ย consequences. ทุกข์สมุทัย So นิโร the ธมรรค reason เนี่ย I talk about ทุกข์เนี่ย sufferings มัน and มี the ทั้งอาการ cessations ที่ of ปรากฏทางกาย sufferings, อาการที่ปรากฏทางจิตใจ it's because it can อาการ arise ที่ป in ราก the ฏทางกายข body องทุกข์นะ and the ได้ mind. แต่ความ The แก่ sufferings ความ that เจ็บ show in ค the วามตาย body เนี่ยคือ is ทุกข์ the ที่ปรากฏอยู่ทาง aging, กาย ทุ the กข์อันเนี้ยหนีไม่ sickness, พ้นแน่น the อน ทุก death. คนต้องเจอหมด This is something you all cannot และจริง ๆ avoid. อย่างความเกิดเนี่ยความ Birth, แก่เนี่ยมันแก่ so ทุกคนอยู่ aging แล้ว is ล่ะ something
ทุกวันเนี่ยนะแต่ Everyone ละวินา cannot ทีแต่ละ avoid วินาที every นะนะ second as แต่ it ละชั่วโม passes, งแต่ every ละวั hour น as เนี่ย it เราแก่ขึ้ passes. นไป You เรื่อย get older, ๆแต่ส่วนใหญ่เรา but ไม่ you ค่อยเห็ just น cannot see. อย่างความเจ็บไข้ได้ป่ว Or ยเนี่ยนะพอ sickness, as อายุ you เย get อะๆเนี่ยจะรู้เล older, ย you start to เค feel. ย You มี used, แม่บุญธรรม I ของหลว used ง to พ่อ have a นะ foster. เขาบอกกับหลวงพ่อว่า There's a foster แหมตื่น mother มา of วันนี้ Long ดีใจ Po. จังเลยไม่ป่วย So เพราะ she ทุก would วันตื่น tell ตื่น Long มา Po นะเดี๋ยว that, ก็ต้องป่วย oh, เป็น โร I ค was นู่น so โรค glad นี้อะไร that อย่างเงี้ย waking up today ป่วย I กระสับ didn't กระ have ส่าย any แต่วันนี้เขา illness. แข็งแรงรู้สึกว่าวันนี้ So ดีไม่ today ป่วย was a good นี่ day คือ because I ค didn't วามเจ็ have บไข้ any ได้ป่วยนะ sickness. มันหนีเราหนีไปไม่พ้น So หรอก sickness is อย่างพ something วก you เรา cannot คนยังหนุ่มยัง avoid. สาวนะบางทีก็ไปติดเชื้อ When โรค you're ได้ actually young, บางที sometimes ก็ you ไป can เป็น get โรค infected นู้น and โรค get นี้ some ได้ diseases. อย่างของพระอาจารย์ So เนี่ยนะเห็น for ยังแข็งแรง me, แข็งแร it งนะ seems like I บางที seem อยู่ healthy, ดีๆก็เป็นโรคบ้านหมุนเงี้ย so I might เรา get ไม่รู้หรอก vertigo ว่าความเจ็บไข้ sometimes. ได้ป่วย You เนี่ยมันจะ just มา don't ถึงเรา know เมื่อไหร่ when แต่อันเนี้ยมัน what คื kind อ of sickness will อาการที่มันปรากฏออก arrive, มา but these are the นะ symptoms ความ that are แก่ showing as ความ part เจ็บ of ไข้ getting older. ความตายเนี่ย Sickness and ความ death. ตายเนี่ยนะยังไงเราก็หนีไม่ Death พ้น is ไม่วัน something ใดวันหนึ่งเราก็ one ต้องตาย day everyone will die. ตอนที่เมื่อก่อนได้ยิน When พวก I ฝรั่ง would นะ used to พวกคน listen จีนพวก to ทางคน foreigners, เอเชียด้วยกันเนี่ยได้ยินว่าเรียนพุทธศาสนา when นะเรียนเรื่อง we heard about เรื่องทุกข์นะเรื่องความแก่ studying ความเจ็บความ sufferings in ตายเนี่ยทนได้ Buddhism. นะวันก่อนไป So เทศน์ไม่ใช่มันก่อนหลายปีแล้ว a ไป few เทศน์ใน years คอร์ส ago, ฝ when รั่ง I was teaching พอไปพูด a ถึงเรื่อง course ทุก for ข์นะ Westerners, ความแก่ความ when เจ็บ we ความ talk ตาย about เนี่ยฝรั่ง sufferings, ยกมือ then เลยนะ someone raised แล้ว their เขาบอก hands ว่า in the อ้าว audience. ทำไมเรียนพุทธ Why ศาสนาเนี่ย จะ studying ต้องเรียนเรื่องความแก่ความเจ็บความ Buddhism we ตาย have ต้ to องเรียนเรื่องทุกข์ understand ด้วย sufferings? Why แต่ do มั we น have ไม่ to เรียนเรื่อง study อะไรที่มันมีความสุ sufferings? ข หรือ Why ว่า can't we study อะ about ไรที่มัน something that is หรือ happy ว่าเป็นเรื่องบ or วก something ๆอะนะ positive? Why do we have เรา to ก็อึ้งเลย understand aging, เพราะว่าจ sickness, ริ and งๆอริ death? ยสัจเนี่ยมันเป็นแก่น เป็น It's แก่นแท้ because ของพุท the ธศาส Noble นานะ Truth is the ถ้าเราไม่ gist เรียน of เนี่ยนะ Buddhism. แล้วเรา If you จะพ้ don't นทุกข์ได้ยังไง understand ใช่ไหม and don't study it, เนี่ย you พอ will เรา not be สัง liberated เกตนะ from ว่าอาการ sufferings. ที่มันปรากฏของทุกข์เนี่ยคือความ So แก่ค the วามเจ็บความ sufferings ตาย arise อันเนี้ยอาการที่ปรา through กฏทางร่าง the กาย aging, the อาการ sickness, ที่ปรากฏ and ทาง death. ใจนะอย่างเช่น That's การพลัดพรากจากของ the รักเนี่ยเป็นทุกข์ไหม manifestation เป็น showing ทุกข์ through นะ the body. อย่างคนหนุ่มสาวเป็นแฟนกันอย่าง So เงี้ยถึงเวลาแยกย้ายไปไม่ได้เจอกันนี่ for ทุกข์ the นะ mental หรือบาง sufferings, ทีเรา so มี when ลู you ก were อย่างเงี้ยลู young, กเรา your ตายไป lovers เรา have พลั to ดพราก part ways and you โอ้เสี suffer. ยใจมาก When เล you ย have ที่ a หลวงพ่อไป child, เทศน์ if a บ่อยๆนะ child, if your ทุกข์ child พอลูก dies, ตายเนี่ยทุกข์ it's ที่สุด one เลย of the most แต่พระอาจารย์ painful ไม่รู้นะ sorrow รู้ that เรื่ you อง can ทุกข์เพราะว่าลูก experience. ตายนี่ไม่มี I don't quite โสดจ understand นถึงวัน this. นี้ก็ยังโส I've ดอ been ยู่เพราะฉะนั้น single ไม่ all เค my ยมี life ค to วาม these days, รู้สึกเรื่อง so ทุก I ข์เพราะ never ลูกตายทุก understood ข์เพราะค what น it รักพลัดพ means รากอะไรนี่ to ไม่เคยรู้สึก suffer from the death of my child. นะอาการที่ปรากฏทางใจ So the นะทุกข์เพราะ sufferings พลัด of พรา the กจากของ mind รัก of the mind ทุกข์เพราะ arises ประสบกับข from องที่เรา you ไม่ have to ไม่ be รัก separated from อย่างเว the ลาเรา things you เจอ love, คนเจอศัตรูเรา or เนี่ย you ใจ have to เรามีความ be สุข with ไหมไม่มี someone นะใจ or มีแต่ความ something you ทุก don't ข์ like. So เว if ลา you เจอ see ศั your ตรูนี่ไม่อยาก enemy, เจ you อไม่ don't อยาก want เห็ to นหน้า see them, ไม่อยาก you ได้ don't ยิ want น to เสียง hear them. อย่างในวัดก็ So มีนะ even in the temple พอเราเมื่อก่อน in มี the พระเคย past, มาอยู่เนี่ยพอ there พ was ระไม่ some ถูกกันใน there วัด were เนี่ย some นะ monks แม้ that แค่ได้ยินเสียงเองนะ were ตัวเองก็ not ทนไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยเนี่ยมันมีความทุ that กข์ were ทุกข์เพราะ conflicts with each ป other ระสบกับของที่ when ไม่ชอบ you ใจ met someone who you didn't like. แล้วก็เขาก็สรุป So รว then มย that's อดเลยนะ we can ว่า conclude ไอ้ in ไอ้ตัว sum ทุกข์ตัว the เนี้ย sufferings. จริงๆแล้วก็คือขันธ์ It's ขันธะปัญจุปทานขันธาทุกขาเนี่ยว่าโดย so ย่อนะ in ว่าโดย summary, รวมอะ in ตัว short, ขันธ์ห้า it's นั่นแห the ละคือตั five วทุกข์ aggregates. It's the เราสังเกตที่หลวง suffering. พ่อเทศบ่อยๆนะท่านจะเทศก็มา So ตัวนี้เลย the teachings of ตั Long วขัน Po ธ์ห้าเนี่ always ย comes เป็นตัว back ทุกข์ to these ก็ five คือรูปธรรม aggregates. กับนามธรรมเนี่ยเป็นตั All ว these ทุกข์ rupa and ตัว nama, ทุกข์ที่ these นี่ are ก็ all คือเป็นตัวทุกข์ใน sufferings. อริยสัจคนละตัว So กัน that's นะ a คนละตัว different, กับทุกขเวทนา this คนละ different ตัวกับ from ทุกขตาที่อยู่ในไตรลักษณ์ the คนละตัวกั three น characteristics ที่หลวงพ่อบอกว่าถ้าเรามอง of ภาว dukkha นาไปนะจ or นวันหนึ่งเห็นเลยว่า dukkha ร่างกายจิต vedana, ใจ the นี้เป็น feelings ตัวทุกข์เนี่ย of วัน unhappy. นั้นแหละเราจะแจ้งพระ
นิพพาน So แต่ until ว่า you ตอนนี้มันยัง understand ไก these ล suffering in ไกล the นะครั noble บ ต้อง truth, that's เรียน when รู้ you ไว้ can achieve nirvana. เนี่ยทุกข์นะ พอเรามีร่างกา So ย when มี you จิต have ใจ body นะ and เราก็อยาก mind, จะให้ you ร่าง want กาย the จิตใจ body เนี่ย มี and ความ mind สุข to be happy. ไม่อยาก You ให้ don't ร่าง want กาย the จิตใจ mind and มี the ความ ทุ body กข์ to นะ suffer. พอเรามีตัว So นี้ when you เยอะ have ๆ เนี่ย อยากให้ร่าง a กาย lot จิต of ใจ มีความสุข desire อยากให้ for ร่าง the กาย จิต ใจ body ไม่ and ทุกข์ mind อะ to ไร be เงี้ยนะ happy ใจก็เล and ยดิ้ not นรน unhappy, ก็เลยเกิด so ตัณ you หา ขึ้นมา struggle, ไอ้ and ตัว then ตัณหา that's เนี่ย when คื you อ ตัว have ความทะยานอ the ยาก cravings. อย่างเราอยากปรนเป You รอ want ร่าง to กาย เรา เนี่ย serve ให้ your มีแต่ ค body วาม to สุข have ไม่ให้มีความ happiness. ทุกข์
you ซึ่ง want มั to นก็เป็นไป nourish your ไม่ได้ body to have พอเป็นไป happiness, ไม่ได้ which ใจ is มันก็ดิ้นรนให้เกิดความ impossible, ทุกข์ขึ้นมา and then you จิต struggle, ใจ then ก็ you เหมือน have กัน sufferings. เราพยายามอยาก It's จะ the ให้ same จิต thing ใจ for เรา the นั้นมีแต่ mind. ความ You สุ want ข the มาก mind ไม่ to มี be ความทุกข์ happy, only happiness and คน not ส่วนใหญ่นะเกลียดเกลียดความทุก unhappiness. ข์อยากให้ So a ร่าง lot of กายจิตอยาก people ให้จิตใจนี้มีแต่ความสุ to ข dislike ถ้า the เราอยากให้มันมีแต่ความสุ unhappiness, ขเนี่ยใจเราก็ hate จะ the ดิ้นรน suffering, ใจ and ก็ then จะ the มีตัณ mind will หา struggle. ตั It วเนี้ย start จะ to พา have ให้ the เกิดทุกข์ cravings, ขึ้น it มา craves เพราะ happiness, หลวงพ่อสอนพว and ก you เรา start บ่ to อยๆนะว่า suffer. ผลสุดท้ายแล้วเนี่ย So Luang Por ร่า always งกา taught ย us จิตใจเนี่ยเป็น the ตัวทุกข์ mind and the ล้วนๆนะ body are all ร่างกายก็ sufferings. เป็นทุกข์ It's ล้วน all ๆ ไม่ sufferings. ใช่ทุกข์บ้างสุ It's ข not บ้าง some part แต่ happy, ส่วน some ใหญ่เราจะ parts เห็นว่าร่างกายเนี่ยทุกข์ unhappy. บ้างสุขบ้าง Most จิต of ใจ the ก็เป็น time ทุ we กข์ would ล้ still วน see that the ๆ body แต่ is ว่าเราก็ parts เห็นว่าจิต happy, ใจสุข parts บ้าง unhappy. ทุกข์บ้างอะไรอย่างเงี้ย So, ทั้งที่แท้ but in ทั้ fact, ง the ที่แท้จ truth ริงๆนะ ร่าง is กายมีแต่ the ทุก body ข์มากกับ it's ทุกข์ just น้อย either a lot เว of ลาทุกข์ suffering น้อยๆเราก็คิดว่า or มี a ความ little สุข แต่จ suffering. ริงๆแล้วคือมัน When ทุ you กข์น้ suffer อย a little, you ๆ อย่าง just จิต thought ใจ it was เนี่ยนะมี happy. ทุกข์มากกับ The ทุกข์ mind น้อ is ย the same. แต่ It's เราก็ไปคิด either ว่าบาง suffer ที a lot ทุก or ข์น้อยๆเนี่ย suffer คือเป็นความสุข a little. When you เพราะปัญ feel ญาเรายัง that ไม่พอ it's a little พอปัญ suffering, ญา you เรายัง thought ไม่ it's พ a อนะมันไม่มี happiness. ทาง That's รู้ because แจ้ you งแทง don't ต have ลอดนะ enough ว่าร่าง wisdom, กาย not จิตใจ enough เนี่ยเป็นตัว insight ทุ to กข์ แต่ understand ตัวเนี้ยค่อยๆ ฝึ in กไป order to ไม่ see ต้องรีบ through หรอก it thoroughly that it's เนี่ย all ทุกข์สมุทัย sufferings. นะนิโรธ So นิ the โรธคือ sufferings พระนิพพาน and the นะ cause ความ of สิ้นทุกข์ sufferings and the หลวงปู่ดู cessation ล of นะท่านส sufferings อนนะสภาวะข and อง the พระนิพพา path นนะ to the cessation ว่าง of สว่า sufferings. งบริสุทธิ์หยุดความ So ปรุงแต่ง Nibbana, หยุดการแสวง it's หาหยุดกิ bright, เลสของ luminous, จิต pure. ไม่มีอะไร There's เล no ยไม่เหลืออะไรสัก fabrications. อย่าง It's empty. แต่ It's ว่าพอเราไปฟัง nothingness. นี่เดี๋ยวเราก็ไปตีค And วาม then you start to interpret เมื่อ this. วานหลวงพ่อมาพูดนะ Yesterday when เรื่อง Luang Por talked สภาวะ about ของพระนิพพานมัน the ว่าง state of มัน Nibbana, ว่าง it's ความว่างเนี่ย nothingness, it's มันอยู่ในทุก void, หนทุก it's แห่งอะ empty, แต่ว่า it's เราไม่เห็น everywhere. You just cannot แล้วก็ว่าง see. ตัวนี้ไม่ใช่ And ว่าง this emptiness, ของสมาธิ this nothingness ว่างของ is สมาธิเนี่ย different มันเป็น from the nothingness that ว่างที่อยู่ใน arises from samadhi. อรูปฌาน It's in ก็ the เป็นอีกอันห formless นึ่งคนละตัว jhana. กัน It's a different ว่างนั้นมัน kind. คือกับคู่กับวุ่น That แต่ว่างของพระนิพพานเนี่ยมันเป็นหนึ่งเดียว emptiness, nothingness is อัน the นี้ opposite ฟังเอา of ไว้ก่อนยังไม่ busyness. ต้องรีบไปทำความ So เข้าใจ just listen to this. คนที่จะเข้าใจ You พระนิ don't พพาน have เนี่ to ยนะ try ค to รั้งแรกเลย understand คือตอน this. เป็นพระโสดาบั The น first time you will หลังจาก start to เกิด understand this โส when you ดาปฏิมรร achieve คแล้ the วเนี่ย stream จิ entry ตก็ level. จะแจ้งพระนิพพาน That's when you start to ขณะเดียว see เองนะ one ไม่ได้แจ้ง moment, เยอะ one นะ glimpse of เพราะจริงๆเว Nibbana. ลาเราภาวนาไปเห็นว่า So, จิตมันว่างอะไร so อย่างเงี้ย you นะส่วนใหญ่ felt มัน that เป็นว่าง you felt ข that อง you ส have มา this ธิว่างที่คู่ empty กับวุ่น emptiness, มัน this คนละว่าง void. คนละตัว It's กัน actually is the emptiness ส่วน that มรรคนะ arises เราต้องทำให้เจริญ from มรรคก็คือ samadhi. หนทางที่จะ So the noble เดิน path ไปถึง is ความ the ดับ path ทุกข์เนี่ย to the cessation of มรรคเนี่ย sufferings. มีองค์ประกอบ There 8 ประ are การ 8 parts. องค์ประกอบ These 8 8 ประการเนี่ยนะ components. มันเริ่ม It มาตั้งแต่เรา starts มีทิฏฐิ with หรือทฤษฎีที่ the ถูกเนี่ right ย theory, ทฤษ the ฎีที่ right ถูกนะก็คือเรา view, เรียน the รู้ right เรื่องอริยสัจ understanding นั่นแหละ about the เรี noble ยนรู้ทั้ง truths, ทุกข์เรื่องสมุทัยเรื่องนิโรธเรื่อง understanding มรรคเนี่ย these แต่ว่าอันนี้เรียน sufferings, ใน cause ภา of, คใน cause of ภาคทฤษฎี sufferings, เรียนในภาคของกัน end of sufferings, and จำไว้ the ก่อน path to end sufferings. ถ้าเรา So เรี you ยนรู้เรื่อง understand ทุ the กข์สมุ theory ทัยนิโรธ first มรรคเนี่ยนะเพื่อเรา in จะได้รู้ order หลักการ for ในการ you ภา to วนา understand the principles of your ถ้าเรา practice. มีตัวนี้ถูก Once you นะเรารู้ understand ว่า these, หนทาง you ปฏิบั will ติคือต้องรู้ know ทุกข์ that the path to get there, you รู้ทุก have ข์ก็ to คือรู้ become กายรู้ใจ aware นะ of the sufferings, which เนี่ยเรา means มีทฤษฎี becoming ไว้ก่อน aware of the แล้ว body ตัว and หนึ่งก็ mind. คือมีสัมมาทิฏฐิมีสัมมาสังกัปปะสัมมา And สังกัปปะ then ก็คือ you will คิด have ช to อบ have นั่นนะ the right thoughts. คิดชอบก็คือคิดออกจากกา You ม have to เราสัง think เกตไหม about วันๆ being หนึ่งนะ free เรา from ติดอยู่ sensual กับกาม pleasures. เดี๋ยวก็ติดเรื่อง So กินเรื่องน sometimes อ it's น about อะไรอย่างเงี้ยนะ eating, เรื่อง sometimes it's about sleeping. จิตใจที่ไป And กระ the ทบ mind กับ comes รู to ปเสียงกลิ่นร contact สอะไร through the ที่เรา six ชอบใจ sense ที่เราพอ doors, ใจอย่างเงี้ย something that make you ตัวเนี้ย please คือ or จิตมันติด displeased. อยู่ในกาม So when your ถ้า mind ไม่ is ออก to จากกามก็ attach คือไม่ to คิดเรื่ the องกาม sensual pleasure, so ไป you have คิด the เรื่อง intention ที่ to ตรง think ข้าม about กันคือคิดเรื่อง departing from ออก this จากกามเนี่ย sensual pleasure. แล้วก็คือ
คือไม่คิดเรื่องที่จะเบียด and เบียนกัน then do not wish ถ้าสมมติเราไม่โกรธใคร to สมมติถ้าเราเคยโกรธคนเนี่ยนะ hurt จิตมันคอย others, จะ to วนเวียน harm คิดแต่เรื่อง others. คนเนี้ยไม่ว่าเขาจะ So ทำอะไรนะทั้ง regardless ที่ of ไม่ what ได้ they เกี่ยวกับตัวเอง do, นะเราก็รู้สึกว่าเนี่ยเขามาว่า you เรา don't interpret เขา things that มา they พาด do พิง that เรา it's อะไร actually เงี้ย an ตัวเนี้ attack ย on คือมัน you. คิดไปในเรื่องพยาบาท So then you will have ให้เราละ the ซะให้เรา anger, เลิกไป the อีกตัวหนึ่งคิดเรื่องเบีย dissatisfaction ดเบียน towards others, คิดเรื่องเบียดเบียน and ตัว you นี้ think about มันเบียด hurting เบียนไปเพราะ others โมหะ because you have อย่างที่หลวงพ่อ delusion. เคยยกตัวอย่าง So บ่อยๆ an นะเวลา example that คนไปต Luang กปลา Po อย่างเงี้ย always คน gave ไป an ตกปลาบอกว่า example. มันไม่บาปหรอก People felt that เพราะว่า fishing ปลา is เป็นอาหา not รของคน important, is อย่าง not เงี้ยแล้วก็ไปตกปลา is not อั unwholesome นเนี้ยคือไปเบียด because เบียนชีวิตคนอื่น it's ห food รือว่า for เราไปเบีย us, ดเบียนคนอื่นนะ or สมมติ you เขาไม่ได้ harm ยุ่งอะไรกับเรา others. เรา For ก็ไป example, they just เบีย they ดเบียนให้เขาเป็นความทุกข์ ให้ make จิตเขามี them ความทุกข์ unhappy, ให้มันเบียด make เบียน their ไปด้วย mind โมหะ unhappy.
because you are เนี่ยถ้าเรา deluded. คิดออกจากพวกนี้นะ So ใจ when you เราก็ want จะ to สะอาด depart ขึ้น from ดีขึ้น these เนี่ยแล้วต่อไป intention ต่อไปก็คื to อ harm others, then you เป็นเรื่องของศีลแล้ว be better เรื่อง person. ของศีลนะก็ So คื the อ next step เรา is the จะมี morality, is the ศีล 5 precepts เนี่ยแต่ว่า of ศีล 5 เนี่ยพอมันไปอยู่ observing ใน the 5 องค์มรรค precepts เนี่ยมันแยกเป็นหลาย as ตัว part. It's as part of the path ตัวใน to suffering ศีล 5 ที่อยู่ใน cessation. องค์มร It's รคเนี่ยนะ separated เขาจะยก into ข้อ 4 ขึ้นมา different ก่อน parts. So it starts with ข้อ number 4 อัน 4. แรกเลยนะคือ The fourth ไม่พูด precept ปด is about not ไม่พูดโก lying. หกนะไม่พูดโกหกไม่พูดปด Do not ส่วนใหญ่ say ตัวเนี้ยเรายัง something ทำได้ untruthful. ทำได้ถ้าเรามีเจตนาตั้งใจนะ Usually it's quite okay. ในองค์มรรคเนี่ยเรื่องศีลเนี่ยจะเน้นเรื่อง So ไม่พูดปดเนี่ย not เป็นอันแรก lying is ขึ้น the มาก่อน first one. พอเราไม่พูด Once ป you ดนะ don't เราก็คือไม่ lie, พูดส่อเสียด then it's about not ไม่พูดส่อเสียด saying ส่อเสียดนี่ something เป็นคำ bad. เฉพาะ พูดส่อเสียดก็คือพูดไปพูดกับคน So 2 คน you don't แล้วมี try ผล to ทำให้คน 2 make คนนั้นทะเลาะ others กัน get into พูดกับคนนี้ conflicts อย่างหนึ่ง by ไปพูด saying กับ one คน thing อย่า to งหนึ่ง one แล้ว 2 คนนี้ person เขา and ตี saying กันเขา another ทะเลาะ to กัน another อั person, นนี้คือพูด causing ส่อเสียดคือพูด conflicting. ให้เขาทะ So เลาะ this กัน is the second type of bad ถัด speech. ไปนะก็ And คือ the third kind, ไม่พูดคำหยา just บ don't say คำห foul ยาบคายอะ words. ภาษาไทย There มี are เยอะ so นะ many คำห foul ยาบคาย words แต่ว่า in ภาษาจีน Thai. พระอาจารย์ไม่รู้ว่า I'm มีเยอะเปล่า not sure about แต่คำ Chinese. ภาษาไทย In เนี่ย Thai, คำ there's หยาบ so คาย many เยอะแยะ foul ไปหมดเลย words. แล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะเรียกพวกคำตาม So ตลาด คือ พวกแม่ค้าตามต these ลาดเนี่ยเขา are ช the อบพูดกั words น of someone ชอบ with ด่า foul กันพวก mouths เนี้ยเป็นคำหยาบ that คาย when they shout at each other. แล้วอีกตัวหนึ่งนะพูดเพ้อเจ้อ So then the fourth พูด part เพ้อ of the เจ้อ good เนี่ย speech หลวงพ่อท่านเคย is สอนพวกเรานะ it's คือ just พูดที่ไม่ being ประกอบด้วยประโยชน์เนี่ย gibberish, something that's not พูดอะไรเรื่อยเปื่อย beneficial, ไป just เรื่อย saying ๆ something แต่สมัยนี้ that's นะ not 4 ข้อ useful. เนี้ยพูดปด So พูด these 4 parts of ส่อ the เสียดพูด good คำหยาบ speech, พูดเพ้อเจ้อ so เนี่ยใช้มือทำ you ได้ can use ที่ your ว่าจะผิดศีลใน hands ข้อนี้ to นะ do this อย่างพวกที่ by ชอบเล่น getting โซ on เชียลนะแล้ว social ไปเขียนอะไร media, ทำให้คน and อื่น you เขา could ทะเลาะ type กันอะไร something เงี้ย up เนี่ยอยู่ในข่าย that พว make กนี้นะ others fight, ทำให้องค์มรรคไม่บ then ริบู your รณ์ actually noble path are not complete. ถัดจากตัวนี้นะก็จะเป็นศีลข้อ And 1 then next come to ก็ the คือ first precept. ห้ามฆ่าสัตว์ It's just not to แล้วก็ศีล harm ข้อ others' 2 นะห้าม lives. ลัก And ทรัพ then ย์ number 2, not to แล้วก็ศีลข้อ steal. 3 นะ And then number 3, ให้ประพฤติพรห it's ม just จรรย์ to เนี่ยคือองค์มรรคนะที่ไล่มา observe นะมีสัมมาทิฏฐิ the มีสัมมาสังกัปปะ abstinence from มีสัมมาวา sexual จาเนี่ยสัมมาวาจาแยกไป relationships. 4 ข้อ So the แล้วก็ speech มีสัม actually มา separated out into 4 อะไร of อะ them ที่ in the noble path. สัม And มา the กัมมัน first ตะเนี่ย precept, ศีลข้อ 1 2 and 3 แล้วก็ then มีถัดไปเป็นสัมมาอาชีวะ งดท the ำอา next ชีพ one, it's ที่ about livelihood that ไม่ is สุจริตเนี่ย honest, อาชีพไม่สุจ making a ริตนะอย่างเช่น living ค้าขาย with มนุษย์อย่างเงี้ย honest ค้าขาย career. ยาพิษ So ค้า you should ขาย not ของ do มึนเมาเนี่ย human trafficking. You should not trade. You พว should กเนี้ย not เป็นอา sell ชีพที่ alcohol. ถ้าเราอยากจะบร If รลุ you ธรร want ม to นะไม่ควร achieve, ท you want to get ำค้าขายอา enlightened, วุธ achieve ค้า height ขา of ย Dharma. Do พว not ก trade ยา weapons. Do ยา not พิษ trade ทั้งหลายเนี่ย drugs. ค้ามนุษย์ Do not พว do กเนี้ย human trafficking. ห้ามแล้วก็ค้าขายพวกสุรายา And เมาทั้ง don't หลายเนี่ยยาเสพติด trade. Don't ถัด sell ไปจากนี้นะจะเป็นเรื่อง any ที่เราต้องปฏิบัติจ substances ริ that ง could harm ๆคือ other สัมมาวา people's ยามะ mindfulness. สั And มมา then วา the ยามะ next คือความ step เพียรชอบ is ความ the เพียรช right อบเนี่ย effort. นิยามของความเพียรชอบ So นะคือเพียรละบาปอกุศล it's for ที่อยู่ใน you ใจ to เนี่ย getting rid แล้วก็พยายามปิดกั้น of บาปอกุศลเนี่ยไม่ให้มันเกิดขึ้น anything อีก unwholesome อันหนึ่งคือเพียรพ and ยายาม make ให้ the ทำกุศล wholesomeness ให้เกิดขึ้น flourish. แล้วก็ทำกุศ So ลที่เกิดขึ้น prevent แล้วเนี่ยให้มันเกิดขึ้น any ยิ่งขึ้นไป unwholesomeness to happen, อันนี้คือนิยามของ and ความ anything that วายา happens มะความเพียร already ชอบ have to get rid of ความ any เพียรชอบไม่ใช่ unwholesomeness. ว่าต้อง And ไป for เดินจง anything กรมทั้งวันทั้ง wholesome, คื make น it นะ happen, ห and รือว่า any นั่งสมาธิทั้ง wholesomeness วัน that you ทั้งคื already น have, make it อันนี้คน flourish, ละตัวกัน make it แต่ grow. ว่าเวลาทันทีที่เรามี So that's the right อกุศลเกิด effort. ขึ้นแล้วเรามีส Whenever ติ you รู้ทัน have อกุ any ศลดับไป unwholesomeness อันนี้เรียก arise, ว่าเรามี then ควา you มเพียร make ชอบ the แล้ว right แล้วก็ effort พยายามเจริ to ญส then ติให้มัน become ต่อเนื่อง aware ขึ้ of นไป it. So mindfulness is เวลามีส the ติต่อเนื่อง key ขึ้นไปก็คือทำกุศลให้ to มันเกิดขึ้น this ยิ่งขึ้น kind ไป of นะ effort. ถ้าเรามีตัว So นี้ when you บ่อย have ๆนะ this มีสัมมาวา frequently, ยามะเย you อะ have ๆนะ a lot of, มี you ความ have เพียรชอบ the เยอะ right ๆนะ effort frequently, เราก็ไปฝึกสัมมาส you ติของ will เราต่อ have นี่ the สัมมาส right ติเนี่ย mindfulness. เป็นเรื่องที่ต้องคุยกัน So ยา the วเล right ย mindfulness is สัมมา something ส to ติ be ในที่นี้ discussed นะ for a คือ long สัมมา time. สติเนี่ยคือการระลึก So รู้ it's ถ้า
about กายและจิตใจของเรา becoming เอง mindful, becoming เรียนรู้ aware อยู่ of ใน your ร่างกาย body เรี and ยนรู้ใน mind. จิตใจเราบ่อย Do it frequently.
do it พระ often. พุทธเจ้านะแจกแจง Lord สัม Buddha มาส had ติเนี่ยลงในสติปัฏ differentiated ฐานสี่ this right เมื่อวานหลวงพ่อ mindfulness. ก็พู It's ดถึง about นะ the ส four ติปัฏฐานสี่เนี่ย foundations of กายา mindfulness. นุปัสสนาส หล ติ วง ปัฏ พ่อ ฐาน talked เว about ท it นานุปัสสนาส yesterday. ติปัฏ It's ฐาน about the จิตตานุปัสส contemplation นาสติปัฏฐาน แล้วก็ธรรมานุปัส of ส the นาสติปัฏ body, ฐานเนี่ย of the ตัวที่ feelings, กายา of นุ the ปัสสนา mind, สติปัฏ and ฐา of น the เนี่ยนะ mind ที่ object. ทำง่ายๆนะ So จริง the ๆ ในพระไตรปิฎ contemplation ก of ใน the คัมภีร์เนี่ย body, มีเยอะ there is แต่ตัวที่ something ทำ that ง่า is ยๆเนี่ย quite ส่วน simple. ใหญ่นะครูบา Most อา of จา the รย์ masters, อา most of จาร the ย์คนหนึ่งของ teachers, หลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อพุธ such as ท่าน Luang ส Por รุป Phut, ใจความ would ของกายา conclude นุปัสสนาเนี่ย the นะ contemplation ยื of น the เดิน body นั่งนอนกิ as นดื่มทำให้มี standing, สติเนี่ย walking, อันเนี้ย sitting, คือท่านสรุป lying ใจ down, ความของ drinking, กายา eating, นุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ย doing, อย่าง thinking. กายานุ Just ปัสสนา be สติปัฏ aware. ฐานนะหมวดแรกเลยเนี่ยอานาปานสติ So the ร่าง first กาย group หายใจออก of ก็รู้ practicing it ร่าง is กาย the หาย body ใจเข้า breathing ก็รู้ in, just know so. ร่างกาย Breathing หายใจ out, อ know อกนะ so. เราก็รู้ ร่างกายหาย Breathing ใจ in, เข้าก็ know รู้ so. คนละตัวกันนะกับที่เราไปเพ่ง That's จ้องลมหายใจ different อันนั้น from เป็นสมถะ observing the breath แต่ว่าถ้า itself. เราจะฝึก That's สัม some มาส other ติเนี่ย practice. เรา In เห็น order ร่าง to กายหายใจ practice the ออก right เราก็ kind รู้ of สึก ร่างกาย mindfulness, หายใจ the เข้าเราก็ body รู้สึก breathing in, you แล้ become วฝึกไป aware. บ่อย Breathing ๆดู out, you บ่อยๆ จ become นวันหนึ่งเนี่ย aware. ร่างกายหายใจออกมันรู้สึกขึ้นมาเอง When the ว่าร่างกายหายใจ body ออก breathing out, one day ร่าง you กายหาย become ใจเข้า aware เนี่ยมัน on รู้ your สึกเอง own ว่าร่างกายหายใจเข้า automatically. แล้วส And ติ then มั the นเกิดเอง mindfulness arise on its own. ตัวนี้พระอาจารย์ไม่ค่อยถนั This ดนะ one ถ I'm นัด not น้อย very skilled เพราะ at ส่วนใหญ่จมูกไม่ค่อยดี because หายใจแล้ว my nose รำคาญอึดอัด is always แต่หลวงพ่อ congested. ท่านนะท่าน I ถนัด get ตัวเนี้ย irritated เพ by ราะท่าน doing เก่ง it. อานาปานส Luang ติ Por is really good ท่าน at ทำมาตั้งแต่7 ขวบนะ mindfulness พอท่า of น the มา breath because he เว started ลา since สัง he เกต was นะ เว 7 ลา years ท่าน old. ว่างๆนะท่านก็จะอยู่กับลม He หาย would ใจ stay with his breath. บางทีเราไปคุยอะไรฟุ้ง Sometimes ซ่า I น would นะท่านไม่ talk ฟั to งนะ him. ท่านก็มาอ He ยู่ล would มหาย not ใจ listen to ปล่อย us ให้เรา because เพ้อ we เจ้อไป just อยู่คนเดียว saying gibberish that he แล้ว doesn't pay ท่าน attention to, โดยส่วน and ตัว he ท่า would น just ท่านจะ go ชอบ back มี to ส his ติ own breath. แต่ He พ likes ระ to อาจาร have ย์นี่ส่วนใหญ่ mindfulness. แต่ For ก่อน me, ส่วนให in ญ่ the ชอบขาด past, สติ I always เวลา liked ไปชวนอะไรท่าน mindfulness. คุย I บ่อยๆนะ always ท่านไม่ go ฟัง and นะท่านก็ talk อ to ยู่กับล him, มหายใจ and อ he ยู่กร would รม just ฐาน stay with his breath. นานๆรำคา Once ญ in นะ a ท่านก็จะ while, บอก he ว่า would just ให้รู้สึกตัว tell me อย่าง to เงี้ย be เราถึงจะรู้สึก mindful. ตัว So then I would เว become ลาเราฟุ้งซ่าน mindful. บ่อยๆอย่างเงี้ย So ท่าน my จะเตือน mind นะ was ให้เรารู้สึก busy. ตัว He would tell me to be เราก็ต้อง aware, to มา be ดูกรรมฐาน mindful, ว่าเราทำอะไรอ so ยู่ that I could come back to my เนี่ยนะ meditation ทำ object. กรรมฐานอันแรกเลยนะร่าง So กายหายใจ first, ออกก็รู้สึก body breathing ร่างกาย in, หายใจ breathing เข้า out, ก็รู้ know สึก so. ใครถนัดก็ Whatever, ทำนะ if you're ไม่ถนัด skilled ก็ at มี this, just อั do นอื่น this. ให้เลือกอีก If you're not, then pick other ถัด things. ไป There are ก็ many คือเป็ other นยืน choices. เดินนั่งนอ So น the next step, อิริยาบถสี่ so all these four ยืนก็รู้ postures, นั่งก็รู้ standing, เดินก็รู้ walking, นอนก็ sitting, รู้ or lying down. ในคัมภีร์นะภาษาไทย So เขาแปลมาเวลา in the ยืน text, ก็ when รู้ you ชัดว่ายืนอยู่ standing, become aware เว that ลา you're standing. When you เดิน walking, ก็รู้ชัด you ว่าเดิน become อยู่ aware เวลา that นั่งก็รู้ชัด you ว่านั่งอยู่ เวลา standing. นอน You ก็รู้ lying ชัดว่านั่ง down, อยู่ you know so. You sitting แต่ down, ว่า you พระ know อาจารย์ไม่รู้ so. นะว่าภาษาไทยนะพอมาแปล I don't พอ know ไปบอกให้รู้ when ชัดเนี่ย when I ส่วนใหญ่เรา told จะ you เจ to ตนาแร say ง become aware ส่วนใหญ่พระ clearly อาจารย์จะเปลี่ยนเอา after ให้ยืนก็รู้ translation, I เดิน would ก็ just รู้ say นั่งก็ just รู้ be นอน aware ก็ of รู้ it because น้ำหนักมันจะได้ you น้อยหน่อย can lessen the weight of เพ the ราะเทคนิคการฝึ focus. กสติเนี่ยคือแค่ So ระลึก it's รู้ about being แค่รู้สึ mindful. ก Just feel อย่าง it. เรายืนแล้วก็รู้สึกว่าเรา Just ยืนอ feel ยู่ that อย่า you're งตอนนี้เรานั่ง standing. อยู่ If you're นะเราก็ sitting, รู้สึก just ว่า be เรานั่งอยู่ aware that you're sitting. เรายืนเราเดิน When เรา you นั่งเรานอนเนี่ยมีสติ standing, ตามรู้ไป walking, รู้สึกไป sitting เรื่ down อ or ยๆถ้า lying เรารู้สึก down, ได้นะ just ต่อไป be, เรายืนเดิ just นนั่งน feel อนส it. ติมันจะเกิ And ดเอง then when แล้ว you มันจะรู้สึกตัว used to ได้ต doing ลอดเวลา this, you นะ will ได้ have ทั้งวันแล้วเรา automatic รู้สึกบ่อยๆ mindfulness นะ อีก because ตัวหนึ่ง you นะ will อีกหมวด know ห the นึ่ง postures that อี you're กหมวด doing. เนี่ยที่เป็น So หมวด then the ที่พระอา next จารย์ group, ถนัดที่สุด this one I'm most ร่าง comfortable กาย with. เคลื่อนไหวก็ It's รู้ just สึก as the ร่างกาย body หยุดนิ่งก็ moves, รู้สึก you ร่างกาย become กระดุกกระ aware. ดิก The ก็รู้สึก body moves, you just อย่าง aware, รู้สึก become ไหมตอนเนี้ย aware. ทุกคนนะกระดุกกระดิ Can ก you นะกระ see ดุ
that you นิดๆ actually หน่ do อย a ๆ บ้าง little bit บางคนกระพริ of บตานะ movement. บางคน You just เอี้ยวตัว blinking บางค or น you กระดุกกระดิก turning. อะไรเงี้ยทำความรู้สึก Just ไป become aware. แต่ก่อนเรารู้สึกว่า You มันยากนะ จ used ริง to, we ๆ used ตอ to นนั้น feel that it's hard. สมัยไปเรียนกับหลว When ง I พ่อ started แร to ก study with หลวงพ่อ ๆ หลวงพ่อท้อใจไง หลวงไม่รู้ว่าจะ พ่อ สอนอะไร felt กับอา very จารย์ดี discouraged. He didn't know how สอ to นให้ดู teach นาม me. ธรรมดู Try ไม่ to เป็น observe ส something อนให้ดูใจที่ that's ที่ just มัน non-form. ไม่เพ่ง I อะ ดู couldn't ไม่ do เป็ it. น ดูตอน Something ที่ that จิ I ตมัน wouldn't เผลออย่างเงี้ย overfocus. ดูไม่เป็ We น couldn't do it. So หล the วงพ่อ mind ก็ escaped. I รู้ couldn't สึก do สิ้น it. หวัง ลูกศิษย์ค หล น วง นี้ พ่อ felt สอน really อะไรก็ทำไม่ discouraged เป็นสัก because อย่าง ดู whatever ไม่ he รู้สักอ taught, ย่างเล I ย couldn't do it. หล I วงพ่อ couldn't เลยบอกให้ see. ไปดูร่าง So กาย หล ไป วงพ่อ told me to แล้วอา observe จาร the ย์ก็ body. ได้ยินประโย So คเดี when ยว I นะ หลวง heard พ่อบอกให้ไปรู้สึกร่าง him กาย telling me to กลั observe บไป the ละ body. กลับไปที่ So บ้าน when นะ I got มือมันเคลื่อน home, ไหวให้รู้สึ the ก มือ hand มันหยุด moves นิ่ and ง I รู้สึก knew it. เอ And อ then แข the นมันยก arm เงี้ย เรารู้ was สึก แขนมัน racing. I become เคลื่อน aware. ที่ยังไงเงี้ย I คอยรู้ felt สึก it.
So รู้สึกไป then ธรรมดา just ธรรมดา felt นะ it ไม่ได้แบบ naturally ค้ำเคร่ง without ในการรู้นะ being รู้ไป so สบายๆ serious เคลื่ about อนไหว it. ก็รู้สึกกระดุกกระดิก Any ก็รู้สึก movements, I was รู้ just สึกอยู่3 วัน feeling it. So ตอน then ที่ I ตา was มรู้ doing เนี่ย this ร่างกายเคลื่อนไหวตามรู้ไปตลอด all เว the ลา ร่างกาย time. เอี้ยวตัว When ร่า the งกายกระ mind, ดุกกระดิกอะไร when the เงี้ย body รู้ moves, คอยรู้สึกไป turning around, I became พอถึงวันที่ aware. I 3 เนี่ย felt it. มันขาด And ส then ติ on the มือมัน third เคลื่อนไหว there, ปุ๊บ สติมัน when เกิ my ดเลย mind was ใจมัน absent ตื่น and ขึ้ the นมาเลย hand ว่า moved, อ๋อ and เมื่อ then กี้ the ขาดสติ mindfulness แล้วต่อ arose. ไปนะ ร่าง And กาย then เคลื่อนไหว whenever มัน my รู้สึก body เองนะ moved, then ร่า I งกายกระ became ดุกกระดิกมัน aware. รู้สึกเอง So รู้ then สึกไป I ทั้ง could วัน feel it all the อันเนี้ time, ยคือ all ฝึกจน day. สมาส That's ติมัน when เกิ the ด correct kind of หมวดกาย mindfulness นะ had เนี่ย arisen. ที่เล่า So มา this ทั้งหมด is เนี่ย all เอาอันไหน about ก็ the ได้ body. ที่เราถนัด Just pick one that you แต่อย่างเวลาเรา comfortable ยืน with. เดิน นั่ง นอน เนี่ย มัน But ห่าง when ใช่ไหม you walking, บางทีเราก็ไม่ standing, รู้จะดู sitting, ยังไง lying บางที down, คนเราไปเพ่ง sometimes it's a little แต่ร่าง bit กายเคลื่อนไหวกระดุกกระ too ดิกนะ long a ถ้าเราดูเป็น stretch, นะ but a มันเค little ลื่อนไหวตลอดเว movements ลา you กระดุก can กระดิก see ตลอด all เว the ลา time because we move all แต่ the ว่าเรายัง time. ไม่ค่อยสังเก So ตว่า try มัน to เคลื่อนไหว notice ตลอด that เวลา มันเค we ลื่อนไหว make เล็ก little ๆ นิดๆ ห movements น่อยๆ อะไร all the เงี้ย time. หลวงพ่อประ Long โมทย์ตอนที่ Kwa, ท่านฝึกกร when รม he ฐานนะ ท่านฝึกดูจิต practiced his meditation จริง object, ๆ ถ้า which ให้ is พูดเต็มยศนะ ท่านฝึก observing his ท่านฝึก mind. สมาธิจากอานาปานสติ So ก่ he อน started จ to นจิต practice his ส่งสมาธิ samadhi เยอะ from แล้ว the mindfulness of ถ้า the ฝึกจน breath. จิตได้ผู้รู้ And ขึ้น then มาแล้ว once he จิต had ได้ the เป็นผู้รู้ observer, ผู้ the เป็ knowing นผู้ mind รู้ผู้ตื่นผู้ already, เบิกบานนะถ้าพูดภา so ษา the mind becoming a ปริยัติ knower, บอกว่าท่าน he มีสัมมาส awakened. มาธิแล้ว So he got the และเป็น right สัมมา kind ส of มาธิที่ทรง samadhi ฌานนะ that is already แต่ว่า staying in พอตอนที่ท่านไปเจอหลวงปู่ absorption ดูล as เนี่ยหลวง well. ปู่ดูลให้ไปดูจิต And เนี่ย then Luang ท่าน Pu เลยใช้สมาธิ told ตัวเนี้ย him เจริญ to จิตตานุปัสส observe นาส the ติปัฏ mind. ฐาน So เนี่ย then that's when พอท่านฝึกตรง he นู้นชำ used นา the ญเนี่ยท่านไปเจอ contemplation of the หล mind. วงพ่อเทียนเนี่ยที่สอน So ข when he ยับ went ร่า to ง see กาย Luang นะ Po Tian, ร่าง he's กายเคลื่อน the ไหวรู้สึก master แต่ who ว่าตอนนั้น taught the movements หล of วง the พ่อเทียนท่าน body. สอนทำจังหวะ So it would 14 be จัง the หวะเนี่ยแต่ว่า 14 steps ท่านบอกท่าน of เป็น the คนโทสะ movements. เป็นพ Luang วกโท Po สะจ said ริตเนี่ย he's the kind that gets angry easily. ท่านเป็นพวกโทสะจริตเนี่ย So ให้ he's ไป the ขยับ kind that เยอะๆ แล้ว has ใจมันรำคาญ irritations easily. ท่า So นก็ he เลยแค่ was เนี่ย a little กำมืออะไร annoyed. เงี้ยฝึก So he was just trying กำแล้วแบ to กำแล้วแบอะไรอย่างเงี้ยนะฝึก clenching his fist ฝึก and มีสติไปเห็น releasing มือ it. มัน Just เคลื่อน do ไหว it มือมัน back and กำมือ forth, มัน back แบ and อะไรเงี้ย forth. ท่านบอกฝึกไปยัง After ไม่ a กี่ few วัน days, he วัน could หนึ่ง feel that เดินอยู่ when ที่ถนนนะ one day เห็ he น was เพื่อน walking down เพื่อน the สนิท road, กัน he ไม่ได้ saw เจอ a กันมานาน friend อยู่ฝั่งตร on ง the ข้าม other เนี่ย side of the road. ใจดีใจก็ He ยัง was ไม่รู้นะ glad to see his พอ friend, ขา and มัน then ข as ยับ soon พ as อ his ขามันขยับจะก้าวไป legs started to ข้าม move ถน in น order เนี่ย to cross พอ the ขามัน street, ขยับปุ๊บเนี่ยส as ติ soon มั as นเกิดเลย his legs started to move, พอ the สติมันเกิ mindfulness ดใจก็ arose. รู้ตื่ So นเบิ then ก he บานขึ้น became มาเลย awake and aware. แล้วท่านก็เห็นโอ้ตอนฝึกเนี่ยฝึก So ขยับมือแต่เวลาส you ติมันเกิดเนี่ย actually, ขา he มัน realized เคลื่อน that ไหว when แล้ว you สติ actually มันก็เกิดได้ practice นะ with the hand, แล้ว but ท่าน the ก็เล่นอย่างเงี้ย legs ท่านบอก moved, ว่า and I หลัง could จาก have ที่ฝึกตัวนี้ mindfulness สำ as เร็จเนี่ย well. นะนอน So หลับไม่เป็น then สุขเลย after เพ I ราะเวลาเรา practiced นอนเนี่ยบาง this, ทีเราก็พลิกตัว then คนทั่วไป I เวลานอน didn't หลับพลิก enjoy ตัว his อะไร sleep เนี่ยไม่รู้ anymore สึกตัว because นะ we all แต่ว่า toss ส us ติ and ท่านแรงไง turn when เว we ลาท่าน sleep. So when ฝึกเนี่ย he นะเวลาพลิกตัวมันรู้สึก became ใจก็ aware จิ of ตมัน his ก็ตื่นเนี่ยเว movements ลา in his ท่านเลย sleep, บอกว่านอนไม่สนุ so กเล he ย didn't นอนไม่ enjoy สนุก his คือ sleep anymore มันคอย because รู้สึกตัว he ต would ลอดเว become ลา aware of the แล้ว body ตัว all the ต่อไป time. นะก็คือจิตตานุปัสส So นา then จิต this ตาเดี๋ยวตัวถัดไปคือตัวเวท the นานุ next ปัส step ส is นา the สติปัฏฐาน contemplations of the เวทนา feelings. คือมี There สอ are งส่ two วนนะเวท parts: นาทางร่างกายกับเวทนาทาง the จิตใจ feelings in the เวทนา body ทาง and the ร่างกายเนี่ย feelings คือก็มีสุขเวทนา in กับทุกข the เวท mind. นา The feelings in the body, ตัวที่เรา there เห็น it ง่าย is ๆนะอย่างครูสายครูบาอาจารย์นะชอบนั่งส happy, มาธินาน ๆ comfortable. พอนั่งสมาธิไปนานๆนะช่วงหนึ่งเนี่ย So ขา if จะ you เริ่มเป็น do เหน็ the บชา sitting meditation ตัว for เนี้ a มันเริ่ long มมีทุ time, กข you เว might ทนา feel ปรากฏแล้ว numbness in หรือบาง the ทีเราเดิน legs, จงกรมไป or นาน you do ๆ the นะร่าง walking กาย for ก็ a ปว long ดก็ time, เมื่อย the body ตั started ว to นี้คือเวท aching นา after นะ long ทุกขเว walking ทนา meditation.
สุขเวทนาส่วนใหญ่มันจะดูยาก So หน่อยสุขเวทนา the ทางกายนะส่วนใหญ่ happy มันจะดูยากหน่ part อย of the body is harder to อย่างรุ่น observe. ครูบาอาจารย์เนี่ยส่วนใหญ่ท่านจะดู So ทุกข most เว of ท the นาทางกาย time, นะแต่ว่า people พ would วกที่จะดู observe อย่าง the นี้ส่วนใหญ่ sufferings, the ต้องทรงส unhappiness มาธิ parts of ต้อง the ทรงฌานถึงจะ pain ทนดู in the ได้ body. บางทีถ้าจิตไม่ทร So งฌาน unless you ไม่ could ทรงสมา achieve ธิเนี่ย jhana, ดู getting ไป into เดี๋ยว absorption, ส it's ติ really แตก hard to observe the body. เนี่ยเวทนานะ So มีทั้งทางร่าง feelings, เว there ท could นา be the เนี่ยทางร่าง feelings กาย in มี the สุขเว body ท and นา in มี the ทุกขเว mind. ทนาทาง For จิต the ใจเนี่ยมี mind, for the 3 ตัว mental มีสุ side, ขเวทนา so there's like ทุก a ขเวทนาแล้วก็อุ happy, เบกขาเวทนา unhappy, and indifferent. 3 ตัว แต่ว่าส่วนใหญ่ So เวทนาที่รู้ the ง่ายคือเวทนา easiest ทางใจ ตอน feelings, ที่พระอา the จารย์ easier feelings that you can ดูกา observe ย is นะ the เคลื่อนไหว feelings แล้วก็รู้ inside สึก the นะ mind. ใจก็มี So when I saw เรียก the ว่าอะไรมีสัมมา movements,
สติเกิดแล้ once ว I had นี่ the ต่อไปเคลื่อนไหวรู้สึก correct กระดุ kind ก of กระดิกอะไร mindfulness เงี้ย from รู้สึกยืน observing เดิ the นนั่งนอน body, รู้สึกหมดเลย and พอ then รู้สึกไปช่วงห after นึ่ง a นะ while, ใจ the มันเริ่มมี mind ปิติ started to เริ่มมี have ค the วามสุข joy, ขึ้น the มานะ rapture. เนี่ยมัน I เห็นสุข started เว to ท see นา the ทางใจนะ happiness บางทีพอเรา arises รู้ in ทั the นมี mind. สุขเวทนา And ก็ then once I become กลายเป็นเฉ mindful ย and I ๆกลาย become เป็นอุเบกขา indifferent, ขึ้ it นมา become เนี่ย equanimous. หรือบางทีเราเจอเรื่องที่ไม่ Or ชอบนะเรื่อง sometimes ที่ when I ไม่ ran ดี into อะไรอย่างเงี้ something ย that นะ I ใจ didn't ก็มี like, ความทุกข์ and ขึ้น the มาอัน mind เนี้ยคือ started to suffer. ทุกข์ทางใจ And then the mind จ would ริง have ๆ เว the ทนาที่ unhappy เกิดทางใจ feelings in เนี่ the ยถ้า mind. เราเก่งนะ The feelings that ถ้าเรา arise in the สติ mind, if you're really ดี ส good, มาธิ when you ดี have นะ good ตัวเนี้ย mindfulness, มันเกิด it ทั้งวันนะ arises all the ทำกร time. รมฐานได้ You can use it จริ as ง ๆ your เป็นกรรมฐาน meditation ที่ object. แต่ก่อนหลวงพ่อ I, ท่านก็บอกว่า Long Po used to say เป็นหมวด that หนึ่ it's งนะที่ทำ actually ง่ายดูเวทนา one เนี่ย of the แต่ส่วนใหญ่เวลาเรา one ดู of แล้ the วเราไม่ things ค่อ you ย can use as meditation ส่วนใหญ่มัน object. จะหลงไป But a lot of times, most people would อี be กหมวดหนึ่งนะ lost. จิตตานุปัสสนา And then the next step is the จิตตานุปัสสนา contemplation เนี่ย of the mind. ถ้าพูดง่ายๆนะดู So to make it โท easy, สะ you can say you can ดูรา observe คะ the โทสะดูโมหะ anger, you can จริงๆก็คื observe อ the ที่ใน attractions, คัมภี you ร์ที่ can สอนนะจิ observe. ตมีโทสะรู้ว่ามี So โท when สะ the mind has the จิตไม่มี anger, โทสะรู้ just ไม่มีโท become สะ aware. When the mind doesn't ถ้า have จิต the มีราคะ anger, รู้ just ว่ามี know ราคะ so. จิตไม่มี When รา the คะ mind รู้ว่า has ไม่ the มีราคะ attractions, just know so. จิต When มี it โมหะ doesn't have แต่จิตมีโม attractions, หะ just ส่วนให know ญ่จะ so. บอก When ว่า the mind is having delusions, just know จิต so. ฟุ้งซ่าน The นะ mind รู้ is ว่าจิตฟุ้ง scattered, ซ่าน just know จิตหด so. หู่รู้ว่า When จิต the หดหู่ mind is feeling หรือว่า depressed, just know so. จิตมีสัมมาส Or มาธิ when the เอ้ย mind จิตมีสมาธินะ has จิตทรงฌาน samadhi จิต and ไม่ the ทรง mind ฌาน is เนี่ย in jhana เมื่อ or จิต not ทรง in ฌาน jhana, ลึกๆเนี่ when ย it's in deep จิตมันใหญ่ jhana, เป็นมหาคตะอย่างเงี้ย when นะ the ก็ mind รู้ว่าจิตเป็นม becomes หาคตะแต่ so พวกนี้ big, มันส่วนใหญ่มัน but ยาก it's ไป so hard. ส่วนใหญ่ที่ So เรามี most of นะ the time, มี what you ในชีวิต have ประ in จำวัน daily มีจ life ริงๆนะ ใจ is มี just โท when you สะ have ไม่มีโท anger, สะ just เนี่ยนะ know ใจ so, มีโลภะ or lack of เอ้ยใจมี anger, รา just คะ know ไม่มี so. รา When คะ you have เนี่ย attractions, you ใจ have it, ฟุ้งซ่านใจหดหู่อะไรเงี้ยพว or กเนี้ยมี scattered บ่อยๆมัน mind, จะสลับ just กันไป know so. เราก็ใช้พวก The นี้ฝึก lack of สติ it ปัฏ and ฐาน then ได้ know so. อีกอันหนึ่งหมวดธรรมานุ So ปัสส then นา the นี่ค่อนข้าง contemplation ยา of ก the ไป mind object แต่ is ส่วนใหญ่ really ถ้าเราภาว hard. นา But เป็น when you, ลำดับไป as เรื่ you อยๆนะเดี๋ยว progress in your หมวดธรรมา mindfulness เนี่ยเราจะเห็นเอง practice, you หมว will ดธรรมา start to เมื่อวานหลวงพ่อ see. เล่าไว้แล้วล่ะ Long Po told เป็ us นเรื่องเกี่ยวกับกระ yesterday, ดูกก it's ระบวน about the การที่เกิดขึ้ process. นของกุศลอ That's กุศลเนี่ย how the wholesome and the ท่านอาจารย์ก็ไม่ค่อย unwholesomeness ถนัดนะเพราะ arises. ว่ามันเป็นหมวดที่ It's and something ค่อ I'm นข้า not งยาก skilled ส่ว at. นใหญ่ It's really hard. เขาจะไปดูกันตอนขั้น It's ท้ายๆนะ usually at the final ขั้นต้นๆเนี่ย stages. ส่วนใหญ่ก็จะดู So initially, กายดู you เวท can นาดู just จิตนี่แหละ do with ค่อย these ๆฝึกไป three แต่ parts ที่ of เล่า the มาทั้งหมดเนี่ย foundations of mindfulness. เราเลือกอันที่เราถนัด So pick something เราไม่ that ทำทั้งหม you ดนะ are เราเลือกอั skilled นที่เรา at, ถ you're นัด comfortable with. อย่างตอน Just ที่ pick พระอาจารย์ something. ภาวนาเนี่ยพระอาจารย์ So เลือก when I started to อิริยาบถ practice, อิริยาบถบัพพะ I เนี่ย would ร่าง just กายเคลื่อนไหว observe รู้สึก the ร่างกายหยุดนิ่ง movements รู้สึ of กเนี่ the ย body. ทำตัวเนี้ย Once เป็น I had พื้ the นเลย movements, พอ I เรา knew ทำเป็ it. นพื้น Once จะ I มี stopped, สัม I มา knew ส it. ติ So แล้วก็ until I เวลา had ร่าง my กายเคลื่อนไหวรู้สึ mindfulness กร่างกายเคลื่อนไหว automatically. รู้สึกเนี่ยนะ And พอ as มี soon สั as มมา I สติ had ขึ้นบ่อยๆ the เนี่ยใจมันมีสัมมาสมาธิขึ้นมาเอง automatic พอ mindfulness, ใจมันมีสัม after มา a สมา while, I ธิต่อไป started to นะ have กิเลสอะไร the เกิดก็เห็น correct นะเวทนาเกิดก็เห็ samadhi น as well. บางทีกระบวน So การ sometimes this ของ process ธรรมะมันเกิด of this, ก็พอ I เห็น would บ้าง see แต่ it ส่วนใหญ่ once in เห็น a นิ while. ด I ๆ would หน่อย just see it, a little bit ๆแต่ of ว่า it, ตัวเนี้ยเล่าไว้ให้ but ฟัง I'm เฉ just ย sharing with you. ๆเนี่ยพอเราฝึกสัมมา So ส when ติ you have เนี่ย the right kind เอา of แค่หมวดไหนหมวดหนึ่ง mindfulness, ก็ได้ just ไม่ pick ต้อง one. ทำทั้งหมดนะ You เอา don't need ที่ to เรา do ถนั all ด of เนี่ย it. พอเราฝึกสัมมาสติได้จนสัมมาส Till ติ the เกิด right ขึ้นบ่อย mindfulness ๆนะ happens more สัมมาส frequent, มา then ธิ the มั right นจะเกิด samadhi ขึ้นมาเอ will ง happen more frequent สั as มมาส well. มาธิเนี่ย The นะ right เว samadhi, ลาทำเนี่ย when จิตมัน while จะตั้ง doing มั่ it, น it makes รู้ your ตื่นเบิกบาน mind stable, จิตที่มัน awakened, ตั้งมั่นรู้ joyful ตื่นเบิก one. บานเนี่ยจิตมันตั้ง The มั่นอยู่ mind ที่ is ฐานของ stable จิต at ถ้าส่วน its ใหญ่เวลา base. เราทำสมาธิ While จิตเราจะ meditating, ไปอยู่ once ที่อาร the มณ์กรรมฐาน mind is with the object of เวลาจิตมันร meditations, วม when เนี่ the ยจิต mind มันจะรวม becomes ลงไปที่อาร converged, มณ์ it กรรมฐาน converges at the ตัวนี้ยังไม่ object ใช่สั of มมาสมาธินะ meditations.
which is not the สัม right มาสมาธิเนี่ย meditation, which ที่ is หลวง not พ่อ the ท่าน right เล่าให้ฟัง samadhi. นะว่า The right เดิมท่าน samadhi ก็ฝึกสมาธิ that แหละแล้ Long วจิต Paul ก็รวม used to ส share มา the ธิ story about him รวมเข้าสมาธิ meditating เกิด and แสงสว่างได้ไปเที่ยวนู่ meditating นเที่ยว and นี่อะไร then เนี่ the ย light comes up แต่ท่านบอกว่ามันไม่ and น่าจะมี it ประโยช seems น์ as it is as ที่ if จะไป it's เที่ยว not นู่น very เที่ยวนี่อะไรเงี้ย useful. So he ท่านก็พยา tried ยาม to บังคับ force the ให้จิตมัน mind อยู่ to กับ be ตัว with เอง itself ให้จิตมันคอยอยู่กับตัวเอง till จน one วันหนึ่ง day ไฟไหม้ข้างบ้าน fires เมื่อวานที่ท่านเล่า occurred นะไฟไหม้ข้าง next บ้าน to เนี่ย his house. ก้าวที่หนึ่งตก At ใจ the ยัง first ไม่เห็น step, นะ he was ก้าวที่ startled สอง and he ตก couldn't ใจ see ยัง it. ไม่เห็น The second step, he ก้าว couldn't ที่ see สา it. ม But ต the กใจ third ปุ๊บมัน step, รู้ทันจิตที่ตกใจ one นะ step, จิตที่ตกใจดับ he นะ could จิ see ต it, ตั้งมั่น then the ขึ้น startled มา mind falls away จิ and ตที่มัน the ตั้งมั่น stable เนี่ย mind ถ้าพื้น rises. ฐานท่านมีสมาธิเยอะ With เนี่ยตัวเนี้ยมันก็เลยจิตตั้งมั่นแล้วมัน with ก็เลย his ทรงสมา foundation ธิ of เห็นได้ samadhi, ชัดๆเนี่ย it gives ใจ rise ก็รู้ to ตื่นเบิกบา the น right นะ samadhi. The mind becomes awakened and สัมมาสมา joyful ธิ one. เนี่ย
The ต้อง right ฝึก samadhi ให้ได้ need to นะ be ถ้าเรา trained. ฝึกไม่ได้ Otherwise, you มัน wouldn't จะ be เจริญปั able ญญา to ไม่ได้ give rise to the นี่พอเรามี wisdom. สัมมาสมาธิ When เนี่ you ย have ที่ the หลวง right พ่อท่านเห็น samadhi, นะคือท่านเห็นกิเลส you could see the อย่าง defilements. พระอาจารย์ก็เคยนะ Like เวลา me, I เรา used เข้าฝึก to กรรมฐานเรา practice ไปอย่างเงี้ย calmness ตอน samadhi. ที่เราหลง Once ขาด I ส lack ติ of บางทีได้ mindfulness, ยิน I เสียง could hear คนมาพูด some คน voices มาพูดปุ๊บ ใจ of มัน a โท person, สะมันพุ่ง and ขึ้นมา then พอโทสะมัน aversion พุ่งขึ้นมานะ arises. สติ The เรารู้ทัน mindfulness นะโทสะดับ recognizes ไป the เลย aversion. The aversion เกิดจิต falls ที่รู้ away, ตื่น and เบิก the บานขึ้นมา ตอนแรก awakened mind กำลังโกรธอะ arises. กะว่าถ้ามันพุ่ If งขึ้ the นมาถึงหัว aversion เนี่ยนะ จะไป come เอาเรื่องคนที่พูดแล้ว สติ peek มัน through เห็น the นะ roof, มันรู้ทัน then โท it สะมัน will ดับไป try to ก็เลยเกิดจิตตั้งมั่น act เกิดจิต it ที่รู้ out. สึก รู้ But ตื่นเบิก then, บานขึ้น if มา it falls away, ใจก็ส then ง the บ mind will นิ่งนะ become เป็นอุเบก awakened ขา and เลย joyful. จริงๆมันมีความสุข It's actually the happiness จากจิตที่มีโทสะเนี่ยนะ พอโท that สะมันดับไป arises เกิดจิตตั้งมั่นขึ้นมาแล้วใจก็มีความสุข and เบิกบานขึ้นมาแทน joyful when the defilement เลย falls แต่ away. ว่ามันเกิด But ข it ณะเดียว happens for a moment. ของหลวงพ่อเกิด But แล้วมัน for ทรงอยู่ Long ได้นาน Paul, เพราะ he พื้นฐานท่านมี have a ส lot มา of ธิ samadhi, เย so อะ the stable samadhi lasts พื้นฐาน long. พระอาจารย์ไม่ค่อยมีส But มา for ธิมันเกิด me, ขึ้นใน that ขณะ only เดียวเอง happens for a moment. เห็นแล้วก็เลยแป๊บเดียวมันก็ส After ลา a ยไป while, it just ดูจับ falls เอามาใช้ away. ประโยชน์อะไร It ไม่ได้ couldn't be. It wasn't so เนี่ย much ถ้าเราฝึกมา practical. ถึงขั้นมีสัมมาสมาธิได้นะ But once เราก็เจริญปัญญาไป we เนี่ยถ้าเราฝึก keep on กระ practicing บวน and กา the ร right ทั้งหมด samadhi มาที่เล่าให้ arises, ฟั we งมาใน can คุก use เนี่ it ย to cultivate wisdom. And มรรค then มัน the จะเจ path ริ of ญนะ the มรรคที่ path มันเจ of ริญ the, เนี่ยเรียกว่า the โภ noble คา path มรรค will คือ prosper. เป็นเบื้องต้น This ที่ is เราฝึก the เพื่อให้เกิดอ the ริย first, มรรค the beginning stage to achieve the noble fruit. ในเรื่องการเจ So ริญมรรคนะ to ที่พระอาจารย์พูดมายืดยาว cultivate เล the ยเนี่ย noble นะ path that I've ส been รุปง่ายๆเลย sharing นะ for a long อย่าง time, to สัมมา sum ทิฏ up ฐิ the เนี่ right ย view, แล้วก็ฟังธรรมะของห you ลวงพ่อ just ไป listen to เดี๋ยวสัม Long มา Paul's ทิฏฐิเกิด teaching. เอง The right view will arise on its เพราะหลว own งพ่อเทศน์เรื่องอริย because สัจอริย he's สัจ been เรื่องอะไร teaching ไว้เย about อะ noble path quite a นะแล้ว lot. ก็เราก็ไม่อยากไป So เบียดเบียนนะ we shouldn't and we shouldn't เราก็พยายามฟัง harm ตัวเอ other งอย่าไปเบียด people. เบียนคนอื่น We should ด้วยกายด้วยวาจา maintain เนี่ย ourselves. We shouldn't harm แล้ว others ก็พ through ยายา our ม speech and เจริญ body สติของ and เรา try ไป to cultivate ฝึกส mindfulness. ติของเราให้มันเกิดส Train ติอัตโน ourselves มัติเนี่ย till แล้ว the มันก็จะมีสัมมาสมาธิ automatic ขึ้นมา mindfulness rises พ and อมี give สัม rise มา to สติ right มีสัม samadhi. มาส Once มา we ธิ have เนี่ย both right samadhi and right แล้วเดี๋ยวปัญ mindfulness, ญามันจะเกิดขึ้นมา wisdom can arise. ปัญญาเนี่ยเป็นเรื่องของการดูไตรลักษณ์ Wisdom ของ is ส all ภาวะ about ทั้งหลายนะ observing the ส three ภาวะทั้งหลาย characteristics คือ of สภา all วะที่เป็น kinds รู of ปธรรมนาม phenomena, ธรรม both เนี่ย physical and ทั mental นทีที่ parts. เรามีสัมมา Once ส you ติ have the ขึ้น right มานะ mindfulness มี and สัมมา right สมาธิขึ้นมา samadhi, แล้วเราไม่ไป and จ we งใจรั don't กษา try นะ to แล้วก็ preserve มี them, สัมมา maintain them, มี guard สัมมา them. สติมีสัมมาสมาธิ Once we เยอะ have them more ก็เห็นเล often, ยว่า then we ทุก could สภาวะ see รู all ปธรรม kinds of นามธรรมที่ phenomena, เรา both ระลึกรู้ physical and เราดู mental ไปเนี่ย parts, เป็น are ไตรลักษณ์ทั้งนั้น are under three เห็นเลยมันเกิด characteristics. ดั They บ are ความจริง rising มัน and ไม่ใช่ falling ตัว away เรา their non-self. แล้วเห็น As บ่อยๆ much นะ as มันจะ we เกิดสมา often ญาณะคือเกิ see ดปัญ them, ญาขึ้นมา then แล้ว it ก็จะ gives เกิด rise to the wisdom สัมมาวิ and มุตติ also คือเกิดมรรคผล the ขึ้นมา right fruit เนี่ย or ถ้าเรา right เรียนไป attainment as well. ง่ายๆนะรักษา So ศีล we ห้า just ให้ดีๆ try นะ to maintain the แล้ว five ก็ฝึกเจ precepts ริญ and สติ train ourselves to ให้จน give เกิดสัม rise มาส to the ติ right mindfulness. พอเกิดสัม Once มา the ส right ติ mindfulness บ่อยๆเนี่ย often สัมมาส often มาธิมันจะบ arises, ริบูร then ณ์ the ขึ้นมา right เอง samadhi will แล้ว also ก็ดู arise ร่างกายจิต and ใจเนี่ยมัน fulfill เป็น and ไตร could ลักษณ์ไป see the three ดูไป characteristics บ่ of อย the ๆมัน body ก็ and จะได้ mind. ปัญ Keep ญา on ขึ้นมา observing them, then it will ถ้า give เราได้ rise ปัญ to the ญาวันหนึ่ง wisdom. นะวิมุต Once ติมันจะ wisdom เกิดเอง arises, the fruits of the practice will attained, ถ้า will เรา be เดินอยู่ในเส้น attained. ทางนี้ If บ่ you อย keep ๆนะ on practicing ใจ on เรา this จะ path, then ออกจากทุกข์ our ได้ mind แต่ will ถ้าเราไปเดิน can เส้นทางอื่นเนี่ย get ไม่ out มี of the ไม่มีทาง suffering. ออก We transcend the suffering. เด็ If ก you ๆนะ walk อา out จา the รย์ไม่ค่อย path, รู้ you เรื่อง won't อะ be ไร able นะ to ไม่ได้เรียนแต่ทฤษฎีมา transcend the suffering. มีวันหนึ่ง When I was a child, ตอนนั้นอยู่มหา I ลัย was กำลัง actually in ร university อ and รถ I จะกลับ waited บ้าน for the bus to come. ก็มีคนลัท And ธิ there อื่น are นะ others, เขาจะมา other สั่งมาให้ religions ว่า or
cult มาบรร and ยายลัทธิของเขา they เนี่ยพยายามโน้มน้าวให้ came เราไป to เข้าลัทธิ preach นู้นลัทธิ and นี้อะไรอย่างเงี้ try ย to convince people อยู่ดีจิ to ตอาจารย์ก็ convert บอกเองว่า and then my mindเขารู้สึก was แบบ telling ว่า me บอก that เขาว่านะว่า ที่เราอยาก that we นับ want ถือพระพุทธ to ศาสนาเนี่ยเพราะมันยังมีทาง to ยังมี we มร want รค to be ยั in งมี to be your ทางเดินที่ Buddhist จะออกจากทุกข์ because อยู่ there's still ซึ่ง path เรา to ศึก the ษา end of แล้วใน suffering ลัทธิอื่นเนี่ย and มัน I ไม่มี
try to เพราะฉะนั้นเราไม่เป learn ลี่ยน other เราไม่เปลี่ยนศาสนา religion หรอก and แต่ culture, ถ้า and เรา it มี seems แต่ that คำพีร์มันมี path อยู่ to นะ the end of มี suffering. เส้นทางที่จะเดินออกจิต Unlike มัน the Buddhism, จิต the มันหลุด mind ออกมา can เองมันพูดออกมาเอง the นี่ตอนนั้น mind ก็ยังแบบ preach ภาวนาไม่ itself, เป็นนะยังไม่รู้ telling จัก it หลวงพ่อด้วยซ้ำนะ itself. แต่ใจเนี่ยมัน The มั่นค mind ง is อยู่ว่า very stable and firm with ตราบ the ใดที่เรายังมีทุกข์นะ uh, แล้วอย่างพระ Buddhism. พุทธศาสนา As เนี่ย long as we ยัง still มีเส้นทาง suffer, ที่ออกจากทุกข์ there's อยู่ still path to เรา the ยั end ง of ไม่ไป suffering ลัทธิไหนหรอก in the Buddhism, เราขออยู่ในลัทธินี่แหละเพื่อวันหนึ่งเราจะออก so จาก that ทุกข์ one ให้ได้ day I can transcend the จิตมัน suffering. The mind สอนขึ้นมา teaches เอง the mind itself. ตอนนั้นยังไม่ได้เจอ Even หลวง though พ่อ I นะ haven't อี met กหลายปีกว่าจะ Luang เจอหลวงพ่อ Po, นะ many years passed by, so I've met ส่งกัน him. บ้าน So now it's homework submission. I used to attend courses, been learning Luang Po teachings for about 2 years. In formal meditation, I walk and sitting meditation. In daily life, I try to observe the thoughts and observe the things that I can see. My question is, I เคย often เข้าคอร์ส lost มา in the ก่ world อ of น thoughts ศึก and ษาคำสอน easily ของหลวง drift พ่อมา away. 2 ปี Could you please ในรูปแบบเดินจ advise? งกรมนั่งสมาธิ ในชีวิตประจำวันดูความคิด ดูสิ่งที่ตามองเห็นคำถาม หลงอยู่ในความคิด ใจลอยได้ง่าย ขอพระอาจารย์ชี้แนะว่าจะเพิ่มสติได้อย่างไร คนที่หนึ่งคือคนนี้ใช่ไหม The first one here, right? คือกรรมฐานนะเราต้อง To หากรรมฐาน practice ที่เป็น Dhamma, เครื่องอยู่ของเรา we need to find an object of ถ้าเรามี meditation. เครื่องอยู่นะ With อย่าง the ที่อา object จาร of ย์ the เล่าเรื่องสติปัฏ meditation, ฐาน like I said about four เรา foundations เลือก of เครื่องอยู่ของเราสัก mindfulness, ตัวหนึ่ง you use one ใน object, เครื่องอยู่ของเรานะ choose ส่วนใหญ่ one. เราเป็นคนที่ Most ส of มา the ธิไม่ดี objects, เราต้องใช้ร่างกาย most of the time we don't have enough samadhi, so เรา we สัง tend เก to ตนะ observe เว the ลา body. ดูร่างกายเนี่ยอย่าไปจงใจ While ถ้าจง observing ใจ the ก็ body, เพ่ง do not have แล้วบาง intention. ทีมันหล Otherwise, ง you ไปไม่เป็นไร overgassing. นะ If you แต่ drift ว่า away, อยู่กรรม that's ฐาน okay. เราดูร่างกายเคลื่อนไหวอะไร We เงี้ยกระดุกกระดิกเนี่ย we มัน come ไหล back ไป to เรา the แค่รู้ body เนี่ย movements. แล้ว For ก็ดูร่างกาย example, ว่ามันไหลไปอีกเรารู้ทัน observe once the แต่ถ้าเรา mind จงใจปุ๊บ wander มัน off, จะเพ่ง no ร่าง so กาย again. ตัวเนี้ยจะผิ If ด you focus on the body, it will overgas. ต้องฝึกตัวเนี้ย It will จ be นใจมันจิตมันมี incorrect. กำลังนะ So you มี have to กำลัง train คือมัน till มี your สัมมา mind สติ become มีสมาธิขึ้นมาเอง develop the right samadhi แล้ว and ก็ฝึ right กไปอย่างใจ mindfulness. เย็นๆนะไม่ And ต้องรี keep บ on training. Do ส not มมติ hurry. แรกเริ่มนะ For ที่พระอา at จาร the ย์ทำตอน beginning, ช่วงหลัง when เนี่ย I เรากระดุก practice, กระดิกเนี่ยเรารู้สึ when ก I ว่า move เห็น and ร่าง I กายมัน know, เคลื่อนไหว so I feel, I มีส sense ติ the อยู่ body กับร่างกาย moving. ที่มัน I have the ขยับมืออะไร mindfulness เงี้ย with the body เดี๋ยวใจลอย movement. ไปเรื่องอื่นนะ Once รู้ว่า the ใจ mind ลอย wander off to other เรา things, ก็ I มา know มีสติ so. ใหม่นะ And then I ถ้า come ใจ to มัน be ลอย mindful เรารู้ again. มันก็ Once มา the มี mind เครื่องอ wander ยู่ off again, I know ถ้าเรา so อยู่กับตัว again. เนี้ยสบาย If ๆ you เรื่ are อย with ๆ the นะ object of จิตมันจะ meditation เริ่มมี for กำลังขึ้นมานะ some time, then the mind will gain some เห strength. มือนกันกับตัวที่หลวงพ่อบอกให้ไปเดินจงกรม Likewise, แต่ตอน when นี้ Luang สา Po ธิต taught ให้ดู us เพ to ราะว่า walk in กำลัง meditation, นั่งอยู่ตรงเนี้ยลุกไปเดิ it's น like จงกรม sitting ก็ here, พูด you กับเราไม่ได้ cannot walk ก็เลยสาธิตให้ดู meditation right เว now, ลา but พระ I อาจารย์ไปกับหลวงพ่อนะ demonstrate หรือบางทีนั่งรถ how ไปเงี้ย it พระอาจารย์ก็ works. จะเคลื่อนไหว When กระ I ดุกกระดิกเนี่ย sitting คนก็ไม่รู้หรอกว่า during เราภาวนา traveling, I บาง just ทีเราก็ moving ก my ระดุกกระดิก fingers. เราไปแต่เรารู้สึกว่าร่างกายมัน But เคลื่อนไหว try to, เอาตรง and เนี้ย I เป็นเครื่อง also อ be ยู่ aware of the body ใจลอย movement. เรารู้ When the mind wander ส่วนให off, ญ่เว know ลา so. ขยับไป Most of ช่ว the งนึง time เอ while ออย่างเงี้ย moving, ใจมัน the หลงไป fingers, เงี้ย for รู้ใจมัน example, หลง the ไป mind wander off, แล้วก็มาข wanders ยับ off, ไป know เนี่ยเราพ so. ยายามรู้สึกตัวอยู่เนี่ยเนื Moving อง and know so. Keep on ๆใจมัน sensing จะ the ได้ body มีกำ movement ลัง so ขึ้นมา that the mind gains แต่ some เวลาใจ strength. ลอยแล้วรู้ทัน If ไม่ the เป็น mind ไรนะ wander ใช้ off, ได้ you have to be แต่ aware อย่า of ไป it เพ่ง as ไว้ well, นิ่งๆ but นะ do not try to overgas it ส่วน to ใหญ่ be still. พวก Most นิ of สั the ย time, ของคน those จีน who ต่างจากคนไทย like นิสัยคน Chinese จีนชอบจริง people จัง are quite different from คนไทยช Thai อบเหยาะ people. แยะ Thai people are very เพราะฉะนั้นเวลาเหมือนเวลาเราไปเดิน easygoing, จงกรมเนี่ยก็ดู unlike ร่างกายมัน Chinese. เคลื่อนไหวร่างกายมันเดินจงกรมมี So ส when ติ you อยู่ไป while walking ใจมันหล meditation, ง you เรา have to รู้ไง observe the body ใจมัน moving. ถลำไปเพ่ง Once เรา the รู้ mind ไง wander off, know หรือใจ so. อ The ยาก mind overgassing, know อยาก so. เดิ The นจ mind งกรม have อยากภาวนา craving เนี่ย to เรารู้ walk in ทัน meditation or practice Dhamma, know so as well. ฝึกไป Keep on training. ทำไปเยอะ Keep continue practicing more, more. ๆอ่ะเบอร์สอง Number 2. I used to attend courses and been learning Luang Po teachings for about 1 year. In formal meditation, I observe the mind and chanting Namo Amita Put. In daily life, I observe the mind. Once the mind wanders off, know so. If the mind changes, I know so as well. My question is, this is my first time attending เคยเข้า courses คอร์ส and มาก่อน
ศึกษาคำสอนข While อง our หลวงพ่อมา practicing, 1 ปี the ใน progress รูปแบ is บดู quite จิต slow. The บ strength of the ริกรรม mind นะ is โม weak, อมิตพุ and ทธ I'm ใน restless ชีวิต very ประจำวัน easily. ดูจิต Could you จิต kindly ไหวแล้ว advise? รู้ จิตมีการเปลี่ยนแปลงก็รู้ คำถาม
เข้าคอร์สเป็นครั้งแรกช่วงนี้ภาวนาก้าวหน้าค่อนข้างช้ากำลังจิตอ่อนค่อนข้างฟุ้งซ่านขอพระอาจารย์ชี้แนะค่ะ มันคงยังเหนื่อยอยู่อะ You might be แต่ exhausted, ว่า but อย่าไปคาดหวังนะว่า do ทำ not แล้วมันจะดี have อะไรเงี้ยนะ ถ้าเรา expectation คาดหวังทำแล้ว to มันจะดี was ไป to เรื่ be อยๆเนี่ย good, to be good all มัน the ใช้ไม่ได้ time. อย่างช่วง It's นี้ not นะ working like that. เราฝึกสติของเราไปเรื่อยๆรู้สึก Now ตัว we ของเรา just ไหม keep on cultivating mindfulness มัน and ดีก็ become รู้ไม่ดี self-aware. ก็รู้ If it's good, know so. Bad, know so as well. มันมีเคล็ดลับนะ There's อ one ย่าง trick เวลาเรา here. ภาวนาอย่าง For เงี้ย example, while practicing, เวลาเราจงใจเนี่ยมัน when คื you อ have มี a โล lot of ภะมีความ intention, อยาก there's greed เหมือนแล้วเราก็จะไปบัง arises, คับกายบังคับจิตตัว and เนี้ย you จิต try ไม่ to ดี forcing the แต่เวลาช่วง overgasting ไหน the เราไม่ body บั and งคับ mind. กายไม่บังคับ If จิ you ต don't เนี่ยนะ forcing or จิตมันเป็นธรรม controlling the ชาติ body มี and แค่ mind, ส the ติ mind ตา is มรู้ไปแค่นั้น natural. นะ Just be mindful. นะไปทำกรรมฐาน ใจ Meditate หล on ง an เรา object. รู้ Once the เนี่ย mind wanders off, พอ know ดู so. ได้เราก็ดูไป If you can know กิเลส so, จะเกิ do ดมาเรา so. ก็รู้ทันเราก็อยู่กับ Whatever เครื่องอยู่เรา defilement arises, know จ so ริง as ๆเครื่องอ well, ยู่ and เนี่ย be จำเป็น meditate มาก on นะ objects. The object of meditation is very คือ important. เครื่องอยู่ Home เนี่ย base is very มีควา important. มสำคัญมาก อย่างหลวงพ่อท่านมีเครื่องอยู่ของ หลวง ท่าน พ่อ นะท่านจะดูลมหายใจ use อย่าง the ของพระอา breath จารย์ as นะ the จะ object ดู of มือ meditation. เคลื่อน I ไหวกระดุก use กระดิ the กเนี่ย hands เมื่อกี้นั่ง movements รถมานะ like while ถ้าเจริญ traveling สติ here. นะร่าง I กายเคลื่อน also ไหวกระดุก cultivate กระดิกเนี่ย mindfulness เราคอย by รู้สึกมัน when the พอเรา once รู้ the สึก body เดี๋ยวใจ moves and ลอยเลยเรา also รู้เงี้ย moves เดี๋ยวใจ again ลง know ไป so เรา you รู้ wander off the mind wander off know so ตัวที่เราต้องการเห็น the มากที่ things สุดเนี่ย that คือ we need to witness most is ทำยังไงเวลาร่าง how กายเคลื่อน could ไหว we แล้วมันรู้สึ for กขึ้นมาเอง example body moves หรือ and เวลาใจ it มันหลง gives ใจมัน rise ลอยเนี่ยมัน to รู้สึกขึ้นมาเอง the being aware on ตัว its ที่ own รู้สึกขึ้น or มาเอง wander เนี่ย off คือ and ตั we วสัม know มาสติ automatically this is the เพ right ราะฉะนั้นเวลาเราภาวนา mindfulness. นะรู้ไป So ส while บายๆเคล็ practicing, ดลับนะ just อย่า know ไป it in a รู้ relaxing จริ way. ง Do จัง not just รู้จริงจังเนี่ยส่วนใหญ่ knowing ใจ in จะ a ทื่ stiff อ way. ๆ Otherwise, ไม่ the เกิด mind สัม will มาสติ be stiff. มันอย่า It's ไป not the กังวล right นะว่าช่วงไหนเจริญ mindfulness. ช่วงไหนเสื่อ So ม do not worry เป็นเรื่อง when ปกติ where there's ups and downs. ฝึกไป That's อ very ยู่กับเครื่อง normal. อยู่ That's very natural. Just ถ้าเรา keep เห็น on กายเห็น training, ใจ meditate ทำงาน on ได้ใช้ได้ objects. หมดอะ If you could see the process of working the body and อย่า mind, ไปคาด and หวังว่ามัน that's จะดี that's good enough. Do not ดี try to ก็ put a lot of เป็นมายา expectation ชั่ว to ก็ be เป็น it มา good. ยา It's actually illusion. Whether it's good or จะ bad, พูด it's อะไร all พูดมาเลย delusion. Illusion. Whatever you speak, speak your mind. 我想请问尊者，就是我现在的状态，修行的这个方式是不是正确的？ เขาอยากจะทราบว่าตอน She ที่เขา likes ป to ฏิบัติอยู่เนี่ย ask วิธีของเขาถูกต้องหรือไม่ค่ะ I'm not เขาปฏิ sure บัติ whether ยังไง my อะ practice is correct. เขาดูอะไรนะ What is your object of meditation? What kind of practice you are practicing? 就是关心，就是觉知自己的心的状态，跑了知道，然后贪心升起了知道，然后嫉妒了也知道，就是你能看到自己的心升起来的那一刻，就是有的时候能抓住它。 ดูสภาวะของจิตค่ะ I observe the phenomena of the mind. Once the greed arises, อิจ know ฉา so. เกิดก็รู้ Once the envy ดู arises, ส know ภาวะที่ so. มันเกิดขึ้นในใจค่ะ I try to observe the จ mental ริงๆดูตัว phenomena นี้ก็ within the ได้ mind. แต่ว่า You can ส่วนใหญ่ observe มัน like จะ this, ดู but ยาก most of the time it's เว quite ลาเราดู difficult เรา to มีเจ see. ตนา Most of เจ the ต time we have คือ intention การดูจิตเนี่ยหลวงพ่อ to ท่าน observe the mind. วางกฎเกณฑ์ไว้ Hong 3 ข้อ Paul นะ used to ข้อหนึ่งให้ส lay ภาวะ down the เกิดก่อน principle. The first one, you อย่าง have เช่ to นเรา let จะ the ดูความ phenomena โกรธเรา arises ให้ความ first. โกรธ For เกิดก่อน example, version แต่ arises. ถ้าเรา You need ตั้ to ง let ท่า it จะไป rise ดู first จ้อ first. งจะไปดู If you ตัว try เนี้ยผิด to ละผิดอันดับที่หนึ่งนะ keep looking at it, จะดูนาม wait ธร it รม for เนี่ยต้องให้ to ส it ภา to วะเกิด arise. ก่อน That's wrong. ถ้า First ส of ภาวะ all, เกิดก่อนแล้ว you ค่อย have to รู้ let the phenomena arises and ถัด then ไป know so นะเว afterward. ลาดูแล้ว And เนี่ย yeah, อย่าให้จิต the ถลำ second เข้าไป the ในอารมณ์ second rule is อย่างบาง when คนดู you ความโกรธ observe เนี่ย the แต่ว่า phenomena, do สัมมาส not ติ let ไม่ the เกิด mind สัมมา setting ส out มา to ธิไม่ see เกิ the ด phenomena. เวลาดูแล้วจิตมัน The เพ่ right งไปใน mindfulness โท arises, สะ but ตัวนี้ก็ยัง but ใช้ไม่ not ได้ with the right และอีกตัวหนึ่ง samadhi. นะ That is เว incorrect. ลา And เห็ the น third one กิ is เลส whenever เห็น you สภา see วะ any แล้วเนี่ kind ย of จิตมัน defilements ยิน or ดีหรือยิน phenomena, ร้าย if เนี่ย the mind ให้รู้ทัน pleased or displeased towards ก็ that คือให้จิตเป็น phenomena ก and ลาง also as well, so that the mind นี่ become เวลาเราดู neutral. เรายังจงใจ So อยู่ while observing, you have a lot of แนะ intention. นำนะว่าพ So ยายา I ม would ดู suggest ข that องที่มันเห็นง่าย you should observe เคลื่อนไหว something that กระดุกกระดิก easy เนี่ยค to อย be รู้สึกไว้ seen. For example, the body
movements. จะดูลมหายใจก็ Move ได้ and แต่ส่วนใหญ่ also ดูลมหาย move ใจ again, also again. You can observe ส่วน the ใหญ่ breath ร้อย as ละร้อย well, มัน but ชอบ most of the เพ่ง time we will คอย all focus on the breath. คือดูนามธรรมเนี่ยมันจะดูได้ดี To observe จิตมัน mental มีกำลัง phenomena,
well, you need to เนี่ย have เริ่มต้น the เนี่ย strength จะ of ไปดูจิต samadhi. เนี่ย At ดูไม่ first, เห็น for me, I couldn't observe the นานๆ mental ทีเนี่ย phenomena. มันห่าง It เกินไป takes a long period แล้ว of ส่วนใหญ่ time พอ for เรา me จะ to ไป observe it, to be able เพ่ to งจ้อง observe ไว้ it. อย่างเงี้ยนะมันก็จะทื่อๆตัวนี้ผิด But if you're overfocusing or ค่อย looking at it, it's going to be wrong as จะใช้บ well. ริกรรมอย่างเดินก็ได้ So you can แต่ว่า use อย่าจริงจัง mantra, เยอะไป but do not ดูบริกรรมไป being สบาย too ๆ serious about it. Just นี่ do ที่ it เรา in ดู a เราจริงจั relaxing งเย way. อะ You seem to be too อย่าง serious นน about it. บริกรรมอะไร For example, มิตาพุทธ chanting ใช่ไหม Amita Put, right? เนี่ยใจลอยรู้ Correct. เนี่ย Once the mind wanders off, แต่ no ส่วน so. ใหญ่คนไทยจะ But most Thais บริกรรมสั้นๆอย่างพุทโธ chanting พุทโธ short พุทโธ phrases, for example, แต่พระ Buddha, อาจารย์ก็ไม่ค่อย Buddha. ชอบนะ But I didn't like เรา it. ช I อบ don't เคลื่อนไหว like it. I thought หยุดนิ่งอะไร I เงี้ยเคลื่อน like ไหวกระดุกกระดิกเนี่ย the body รู้ movements, ไป no เนื so อง body moves, no so ๆจ keep ริ on งๆเวลาเรา knowing. รู้ไปเนืองๆ Actually, when you เป็น keep สั on พพันธ์ที่ knowing fromถ้า from ในนั้น time เขา to เรียกระลึก time, รู้อะ like you try to แต่พระอาจารย์ก็อยา recognize, ก to สาร try ภาพนะว่าเวลาเราดู recognize. อย่างเงี้ย But พอเรา to confess, แค่มีเจตนาจงใจหน่อยหนึ่ง actually, เวลาเรา whenever ดู you ร่าง have กายนะ even slight ส่วนใหญ่จิตมัน intention ไป to แตะอยู่ observe ร่าง the กาย body, most of the time ถาม the ว่าผิด body ไหมไม่ผิด attached, หรอก the mind มันเป็น attached ส to ม the ถะ body. It's not คือ wrong. ส่วนใหญ่ It's เวลา karma เรา samadhi. จะดูกรรม But ฐานนะส่วนใหญ่เรา when most of the time when we เรา try ต้ to องบอกเลย meditate ว่า on พื้นฐานของพว objects, กเราเนี่ย it's กำลังส to be มาธิมัน to น้ be อย fair. To be ส่วน fair, ใหญ่เวลา your เราดูนะ samadhi is จิตมันจะ very จงใจ low level. เนี่ย So เวลาพระอาจาร most ย์ of the time when we เจต observe นาดูร่าง anything, กายเคลื่อนไหวร่างกายห that ยุด will นิ่ be งนะจง intention. ใจนี่ Like จง when ใจ I นะ try จิต to ก็ไปอ observe ยู่ the กับ body, there's intention อาร as มณ์กรรม well, ฐานตรงเนี้ย and the mind is หลวงพ่อ will ท่าน be ไม่ว่า with the object of ท่านให้ meditations. ท Luang Por เพราะว่า never มันเป็นสม blame ถะ anyone for this แต่ because ว่า it's เรา karma คอยฝึก samadhi รู้สึ is กตัวอยู่ useful. เนี่ย But ว่าข once ยับ we กา try ย to เคลื่อนใจ become เผลอไป self-aware รู้ and เนี่ย see the เนี่ย body ไอ้ตอน breathing เนี้ย and also ที่มันจะรู้ทันจิต when ที่มันเผลอ you can หรือรู้ขยับนะบางทีเห็น when เลย the จิตมันไหล moves ไป and ที่ the ร่างกาย mind moves มัน towards ไหล the ไปที่มือ body, ที่ขยับเนี่ยจิต for ที่ไหล example, มัน or ดับ the เนี่ย hand มันจะเกิดจิต gestures, รู้สึกตัวขึ้นมา that mind เนี่ย will ค่อย fall ๆฝึก away นะ and the อย่า knowing จงใจ mind เย will อะ rise. Keep on practicing. Do not have a lot of intentions to practice. 我还想请问尊者一个问题啊，就是在今后的修行当中，我有什么还需要注意的吗？ เขาถามว่าต่อไปควรต้องระวังอะไรไหมคะ So she's asking what ค่อย she ๆฝึ should ก look ไป out for in the อย่ารีบร้ future. อนอย่าไปให้มัน So ดีอะ take your time, don't rush, เดี๋ยวไม่ don't ทัน want ค it น to ที่ be สาม good. So now let's move on to the third person. I used to attend a retreat and have studied the teaching of Luang Por for the past 3 years. My formal practice, I would listen to the chanting of the names of the Prakasitikan Bodhisat from a recorder. In my daily life, I observe the body, movements, or I would listen to the chanting Namo Prakasitikan Bodhisat. เค Question. ยเข้าคอร์สมาก่อน My ศึกษา formal คำสอนของ practice หลวง is พ่อ to มา listen 3 to the ปี names of ในรูปแบบ Prakasitikan ฟัง Bodhisat. เสียงสวดพระนามของพระกสิท During ธิคัน my โพธิสัตว์ while จากเครื่อง listening เล่น to เสี it, ยง if the mind ใน moves, ชีวิตประ then I จำ just วัน know, and then I ดู come ร่าง back กาย to เคลื่อนไหวหยุ listening. ดนิ่ง หรือ During ฟั my งเสียง daily ส life, ว I ด could นะโม feel the พระก changes สิท of ธิ my คันโพธิสัตว์ emotions, คำถาม and sometimes ภาวนาในรูป I แบบ see my คือฟัง body เสียงสวดพระ movements. นามของพระ Could ก you สิทธิ please คันโพ provide ธิสัตว์ guidance how ระ to หว่าง continue ฟัง from หา here? กใจลอยก็รู้ว่าใจลอย แล้วก็กลับมาฟังต่อ ในชีวิตประจำวันสามารถรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ได้ บางครั้งก็ดูร่างกายเคลื่อนไหวหยุดนิ่ง ขอพระอาจารย์ชี้แนะว่าหลังจากนี้ควรฝึกอย่างไรต่อไปคะ ฝึกไปอย่างเดิมแหละ Just แต่ do ลด what ควา you ม used to จริง do, จังลงนิดนึง but don't ไม่ต้อง be ไปเฝ้า so เสียงสวดอะไรให้มัน intentional. นิ่ Don't งๆ be นะ so serious. Don't ธรรมชาติของ looking จิต at ที่ the ดีเนี่ยคือจิต chanting ปกติอย่างเงี้ย and make it จิ still. ตเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง So มีส make ติ the ตามดู mind ไป natural. Let the ร่าง mind กายกระดุ moves กกระดิกเมื่อ naturally. กี้เรา If the body ทำ moves, มันเพ่ง it's ไว้นิ่งๆ okay. อย่างเงี้ยอัน You เนี้ย just trying to ไม่ดี overfocus and make เอา it จิตปก still. ติ That's แบบตอน not เนี้ย good. เรา Make a ฟังไปเหมือนเดิ make ม a ทำเหมือน mind เดิมอะ normal, natural like จิต right ไหล now. ไปเรารู้กิเลสเกิดขึ้น And เรา as รู้ the mind moves, แต่ just ไม่ต้องไป know บัง so. คับให้ The มันดีให้มัน defilements นิ่ง arises, know so. Don't try to make เรา it ฝึกสติ still. สติณ Don't ปัจจุ make บั it น good. ร่างกายเป็นไงรู้ So สึก be mindful ใจ of เป็นยังไงเรารู้ this สึก moment. Be mindful of เดี๋ย the วฝึกไป body แค่นี้แห as ละ it is, แล้วเดี๋ย the วที่เหลือมัน mind, ตามมาเอง however it is, just know เนาะ so.
and the rest will follow. ？OK，感恩尊者。我没有参加过课程，
I've never attended a retreat. I've studied the teaching of Luang Por during the past 2 years. My formal practice, I would recite Amita Buddha and observe the mind. During my daily life, I would chant Amita Buddha and observe the mind. Question: when I ไม่เคยเข้าคอร์ส observe มาก่อ like นศึก broadly. ษาคำสอนข If องหลว I งพ่อมา do 2 ปี in ใน that รูปแบบบริกรรมอ when มิ I ตา do พุ that ทธ way, และ why ดู do I จิต still need the ในชีวิตประ meditation จำวันบ object? ริกรรมอ The มิตาพุทธ meditation และดูจิต object, it's almost คำถา like a ม reminder, เวลาที่ right? ดูคือดูแบบ And กว้า if ง I ๆ ถ้าอย่างนั้น become ทำไมถึง aware, ต้องมีอารม whether ณ์กรรม I'm ฐานคะ aware or I'm อารมณ์กรรม lost, ฐานทำหน้าที่ can คือ I ใช่ไหมคะ use the fact แล้ว that ถ้า I'm ใช้ being การรู้ aware ก็รู้ว่า as รู้ ห my รือหลงไป meditation เป็นเครื่อง object? เตือนแทนได้ไหมครับ อารมณ์กรรมฐานนะมันจะเป็นเครื่อง The คล้าย meditation object, ๆเรา it's มีหลักอยู่ almost like you have ถ้า like เรา an มีหลักอยู่นะ anchor. จิตลง When ไป you จาก have หลั an กเนี่ยมัน anchor, จะได้ as รู้ the ทัน mind moves from this อารม anchor, ณ์กรรม you ฐา will น become เนี่ยที่ aware. เราจำเป็น So นะ the เพื่อจะได้รู้ meditation ทัน object is necessary นะ so อ then ย่าง you เช่นว่าเรา become อยู่ aware กับ of อารม it. ณ์กรรมฐานเนี่ย If you stay with the ใจมันไปเพ่ง meditation อยู่กับกรรม object ฐาน and เรา then จะ the ได้รู้ mind moves หรือถ้าเรา towards อยู่ the กับอารมณ์กรรมฐา meditation นนะใจ object, มั you นหล know งไป so. เนี่ยเราจะได้ And รู้ if the mind stays with the จ meditation ริงๆ อา object รม and ณ์กรรม moves ฐาน somewhere เนี่ย else, you become aware. มีความจำเป็น The มากที่ meditation สุดเลยนะ object is สำหรั the บ most นักปฏิบัติ necessary thing for พระพุทธเจ้า any ท่านสอนไว้เลย practitioner. ว่า So Lord Buddha การป had ฏิบัติ taught เนี่ย us that the เพื่อ path ถึงความพ้น for ทุก your ข์ถึงความ practice, บริ for สุทธิ์หลุดพ้นเนี่ยถึง liberation, ความพ้ for นทุกข์เนี่ยต้อง purification, เจริญสติปัฏฐา you น need to do แล้ว the เราต้องมี foundations อา of รมณ์ของสติ mindfulness. ปัฏฐานนะ So then จะ you กายเว need ท the นาจิต object หรือ of ธรรม the ก็ได้ แต่จริงก็คือ foundations of ของพวกเราเนี่ยเป็นพวกสมาธิ mindfulness. ไม่เยอะเย So อะ for you, with เนี่ยเราดู short attention กาย span, ดู with less smarty, จิตเนี่ย so you can observe หรื the อถ้าเราเห็ body, นเวทนา observe the เราก็ดู mind, ได้นะ or observe the ตัวเนี้ย feelings. จำเป็นนะ So this is necessary. อ่ะจะพูดเลยพูดมาก่อน So what do you want to say? 尊者，就是我想问，我能不能去念诵的时候，然后去观身体的动停？然后，我一开始因为我没有观过身体动停嘛，我想问的是，念诵的时候我应该跟什么在一起？是跟念诵的声音吗？还是说我跟这个身体的动停在一起更好一点？ เขาบอกว่าเวลาบริกรรมเนี่ย So คือเขา when ดู I ร่างกาย do เคลื่อ the นไหวเองไม่ได้เลย reciting, ค่ะ I see the เขา body ไม่เคยดู movements. ร่างกายเคลื่อนไหวมาก่อนนะคะ I've never observed the body moving จริงๆเอา before. อย่างเดียว Just pick จ one. ริงๆจะใช้อันไหนก็ได้ You can แต่ว่าบริกรรม use เนี่ยส่วนใหญ่มัน anyone. จะชอบ If you do the เพลินไป mantra, sometimes you get เหมือน lost. เวลา You เรา get บริกร used รม to ไป it. เพลินๆนะจิตไป If คิด you นึกอะไร keep เงี้ยถ้าเรา chanting เห็น the นะใช้ได้ mantra, but your แต่ mind ถ้าเราบริกร has รมไปแล้ว moved จิต to ไปคิดนึก think, เรื่องอื่นไปตั้งนานแล้วไม่เห็น and เนี่ยอัน then นี้ you คือขาดส forget ติ and you cannot see. That means you're lacking mindfulness. เราพยายามหาเครื่ Try องอยู่ไว้อะ to find a เครื่องอยู่ที่เรา meditation object, ถ้าชอบสวดมนต์เราสวดไป something. นะ If you แต่ like อย่า to ไป do จริ the งจังเยอะ chanting, สวดไป but don't be ส so บายๆ serious. Just สวดไปนะ chant ใจสงบเรารู้ lightly, ใจ casually. ฟุ้งซ่าน When เรา the รู้ mind is calm, you just know so. When the mind is busy, you just know so. 那我念诵的时候是跟声音在一起是吗？跟念诵声音在一起。 เวลาเขาบริกรรมเขาอยู่กับเสียง So ที่ when บริ I กรรมใช่ไหม do คะ the mantra, I stay with the sound of the จะอยู่กับเสียง mantra. เหรอเราก็อย่างเราพุทโธพุทโธพุทโธอย่างเงี้ย You want จ to ริงๆมัน stay เป็น with ความ the คิด sound Butto? It's actually a thought. เราพุทโธพุทโธพุท When โธ you อย่างเงี้ย chant นะ Butto ใจหลง Butto, เรารู้เงี้ย the mind moves and แต่ you เว know ลาเราพุท so. โธพุทโธเนี่ยส่วน When ใหญ่ you do เนี่ย Butto นั Butto, กปฏิบัติเวลาปฏิบัติส่ว the นใหญ่ใจมันจะเป็น practitioner, นิ่งอยู่ usually กับ you would just stay คำ still บริกรรมตัว with เนี้ย the มันได้สมถะ mantra, and then you get แต่ถ้า samatha เรารู้ทันจิตที่มันหลง practice. อะไรเงี้ยนะ But when you can คือ observe ตัว the เนี้ยจ mind ริง moves away ๆใช้ from ได้หมด you. แหละเพียงแต่ว่าพระอาจารย์ไม่ In ค่อยถ fact, นั you ด can use anything. I'm just เว not ลาเราเคลื่อน very ไหวรู้ skilled สึก at เนี่ยมัน this. เห็นง่ายกว่า So when I ทีนี้ move เอาที่ and เรา then ถ I นั can ดนะ observe it. So pick something that you're comfortable with. อย่างเบอร์4นะเราฝึกไปอย่างนั้นแหละ Number 4, ใช้ได้เราฝึกไป you เรา just ไม่ได้ keep ไปเพ่ง doing ไว้ it. แน่นๆนะ You're good. เราฝึก You're not บริ focusing กรรม too ของเราไปก็ tight. ได้ Try to ให้ chant. ใจหลงเรารู้เงี้ยนะ When ใจ the เป็น mind ไงเรา moves, รู้ you just know เรา so. ฝึก The ไป mind moves, you know so. Just continue. แต่อย่าไปทำให้ใจมันนิ่งๆทื่อๆแล้ว Don't กัน make the mind still and dull. อ่ะเบอร์สุดท้าย The last one. I used to attend a retreat and have studied Luang Por in the past 6 months.
In my formal practice, I observe my breathing, I observe my breath. During daily life, I see the movements of the body and the stillness of the body. Question: during my formal practice, sometimes I get bored. I feel like there is nothing that I could observe. When I experience this state, I feel that the mind is looking for something to do. In this situation, how do I handle this? If I want to continue to observe, what should I รู้ observe? สึกว่าไม่มีอะไรที่จะสามารถดูได้เวลาที่มีสภาวะเช่นนี้ศิษย์ก็จะอยากหาอะไรทำในสถานการณ์อย่างนี้เขาควรจะจัดการอย่างไรดีคะถ้าจะดูต่อไปควรจะดูอะไรดีคะ เราดูร่างกายเคลื่อนไหวหยุดนิ่งแหละ So observe เว the ลามันไม่มีอะไรจะ movements ดู of the นะ body. ยกมือ So ขึ้นมา when เลย there is ขยั nothing บ to แล้ do, วรู้สึก just raise your hand and ลูก try ศิษย์หลวงพ่อ to ส่วนใหญ่นะนี่ clasp เป็น and พระ let นะส่วนใหญ่ go. So a เว lot ลา of ว่างๆก็จะเคลื่ monks, อนไหวไหม most of the เดิน students of จง Luang กรม Por ให้ดู would ร่าง just กาย do มัน the เดินไป movements. แต่ When แล้วจิตยิ้มเนี่ยเห็นไหม they ตอนที่ do เรา the ยิ้มเนี่ยจิตก็ walking อย่างหนึ่งตอนที่ meditation, เรา just observe the body จะ walking. When ฟัง you're เนี่ยจิตก็ smiling, เป็น you อีก see อย่า the งหนึ่ง body is one thing. หาเครื่องอยู่ You มา see the เคลื่อนไหว mind แล้ว is รู้สึกของเรา different ไป when you try to listen. อย่าไป Find ปล่อย something and เฉย feel. ๆแล้วให้ใจมัน Hold เบื่อ on to นะ some จริง meditation object ถ้า and ตาม then หลักนะเบื่อก็รู้ว่าเบื่อ observe. แต่ When ส่ you วนใหญ่เบื่อ bored, แล้วมัน just ขี้ know เกียจไง so most of ส่ the วนใหญ่ก็ times when หาเครื่อ people งอยู่ feel นะ bored and people get กระดุกกระดิกขอ lazy, งเราเนี่ย so try เว to ลา have ร่าง some กายเคลื่อน movements ไหว as ธ you รรม have ชา your ติเรา hands ดูไม่ทันใช่ไหม movements. เราไม่ If รู้ you สึก the mind จ the ริงๆ body เรานั่ง moves อยู่เนี่ยพยั naturally, กหน้า you เนี่ย just บางที cannot มันไม่ observe รู้ it. สึก You เราก็ actually ใช้ nodding ก a ระดุก little กระดิก bit, ช่ว you ยใช้ cannot เจ tell. ต So นา use the ให้ร่างกายเค movements, ลื่อนไหว have แล้ the ว intention เรา to ก็ have มี the สติ body ตามลงไป movements อย่างเงี้ย and be mindful พ of ระอาจารย์ it. ก็ใช้ตัวนี้แหละกระดุก So กระดิก that's เว what ลา I นั่งอยู่ used เฉยๆ to. บางทีจะไปดูเงี้ย So sometimes บาง when ที I'm สติ sitting มันไม่ค่อย still, เกิด the เราก็ mind ใช้ doesn't arise. So ขยั then บ I กระดุกกระดิกเนี้ยแล้วก็คอย use รู้ทันไป the บางที movements of ก็ the เอารูปประ finger คำขึ้นมา to นั่ง stimulate it. นับรู Sometimes ป I คำ would เห็น just มือมันขยับนับรูปคำอย่างเงี้ย taking out some เราก็ chain ใช้เทคนิคของเราบาง and ที then ก็ I เค would ลื่อนไหว just กระดุกกระดิกเนี้ยเรา touching ก็ it. รู้สึกของเราไปขยันไว้ So be diligent. 就是因为我刚才那个问题是针对打坐的时候出现的，就是平常打坐有时候会昏沉，会散乱，但是有时候会进入一种既不昏沉，然后也没有念头的那种状态，但是我那时候心就不知道应该做什么了，是那个时候出现的问题。ก็บอกคำถามอันเนี้ยมันเกิดมาจากการที่เขา My นั่งสมาธิ question แล้วบางทีมันก็ง่วงแล้วก็ comes ฟุ้งแล้วบาง from ที sometimes when I มัน do ก็ sitting ไม่มีอาการ meditation, ง่ว I ง get ไม่ฟุ้ง sleepy ค่ะ and then มั the น mind เกิด was จากส scattered. ภาวะตอนที่เขานั่งถึงได้เกิดคำถามนี้ขึ้นมา เราฝึกไปจิตดี So ก็รู้ไม่ดี continue. ก็รู้เบื่อ When ก็ the รู้ mind's good, you know so. When the mind's โอ้ยสมั bored, ยพระ just อาจา know รย์ภาว so. นาเบื่อกว่าเราอีก When I นะ was เบื่อจน practicing, จะ I เลิก was เลย so เพ bored. ราะว่า It's to the point where I โอ้ย was ทำอะไรก็ไม่ giving ถูก up. No matter what I เดิน did จง was กรมก็ never ผิดนั่ง right. ก็ผิดทำอะไรก็ผิดเนี่ Walking, ย sitting, whatever I แต่ว่า did, สุด it ท้าย was นะ always ที่ wrong. แท้รู้สึก So ที่มาทำถูก eventually, ก็คือฝึกสมา eventually ส when ติ I นั่นแห did ละ right, it มี is ส to ตินั่น do ถูก the หมดเลย right kind จะ of ยืนจะเดินจะ mindfulness. นั่งจะนอนเงี้ย As long as you have ตอนนั้น mindfulness, doesn't matter what you do. ภาวนามีแต่ Standing, ไปเพ่ง walking, sitting, กรรมฐาน lying มัน down, ก็เลย you ผิด would หมด do it แต่ถ้า right. เราคอยรู้สึก Because I ตัว was นะ so ร่างกาย busy เคลื่อน with ไหวก็รู้สึก staring, เนี่ย with over มันไม่ focusing เคลื่อน on ไหว the เองก็ meditation object. ฝึกสติของเราไป So then just try ฝึก to ส be ติว่ามันเบื่อ mindful. เราก็รู้ว่ามันเบื่อ So หรือว่าใจ you มัน feel รำคาญ bored รู้ when ว่า you do รำ the คาญ mindfulness เนี่ย practicing, เรา you คอย feel รู้ทันไป irritated, just know so. อ่ะเดี๋ยวเกินเวลามัน1 นาทีแล้ว Okay, I'm เดี๋ยว 1 พรรค minute พวกจะ over หิว time. So for you not to feel hungry. เราฝึกสตินะ So ถ้าเราฝึกสติ practice ถูกนะ mindfulness. ไม่ When ว่า you จะ do it กายจะเว right, ทนาหรือจะจิต it นะ doesn't ถ้าเรา matter ฝึกสติ body, ถูกจะมีสัมมา feelings, ส the ตินะ mind, until ใจ you มัน get จะ the มีความสุข right ขึ้นมาเอง kind of mindfulness. You บาง will ทีเรา be เจตนาภาว happy. นาเนี่ยนะใจมันจะแห้ง Sometimes แรง when จะ you ทื่อ just ๆอันนั้น having มันจงใจ the intention บาง to ทีเราฝึก practice กรร too มฐานนะบาง strong, ทีใจหลงลอยไป you ขาด sometimes ส when ติ you have the แต่ meditation ว่าถ้า object เรา and the รู้ mind เนื is อง lost ๆ for เนี่ย a นะ long ถ้าเรา time. ฝึกสัมมา But ส if ติ you ถูกเนี่ย constantly you have the right ใจ kind มัน of จะมีความสุข mindfulness, the โช mind ย will ขึ้น be มา happy. แล้วถ้า The เราดูส happiness ภา will วะถูกเนี่ย arise. ใจมันจะมีความสุขขึ้นมา So when you อย่าง see ที่ the เล่าให้ฟังนะเว phenomena ลาไม่ได้จิตภาวะ the จิต way ไม่ได้ they เวลา
are. ไม่ได้จิต You have เจ the ตนาจะ happiness ภาวนา arise นะ on its own. ได้ยินเสียงคนพูดเนี่ยโทสะพุ่ง Sometimes ขึ้น you มา hear somebody's พอเรามีสติ voice นะ and ส then มาธิ the เกิด anger ขึ้นโทสะ arises ดับไปเนี่ย and then correct ใจมันมี mindfulness ความสุขขึ้นมา arises เลย
the aversion เนี่ยถ้าเราฝึกกรรมฐา disappears นถู and ก then นะ you become เวลา happy. สัมมาส The ติ mind เกิดขึ้น becomes เนี่ย happy. ใจมันจะมี The ความสุข correct kind of mindfulness ขึ้น will มา brings เนืองๆ happiness แล้วถ้าเกิด constantly. ตัวเนี้ยสัมมาสติบ่อย When ๆ you นะ do ใจมันจะ this มีกำลังจะตั้ง continuously, มั่นขึ้น you're มา gonna เป็นผู้ start รู้คนดู getting นะ the energy, แล้วก็ทำ having เหมือ the นเดิมเลย power แต่ที่เนี่ to ยมันจะ be มองเลยนะ stable ส observer, ภาวะทั้งหลายที่เราดู and เนี่ย then ทั้ you งร่า will งกาย see ทั้งนามธรรม that ทั้ง all จิตใจ these อะไรทั้งหลายเนี่ย phenomena นะ that you're มันเป็น observing, these are all, ไตรลั whether กษณ์ it's the เห็นเลยมันไม่เที่ยงมัน mind เป็น and the ทุกข์ matter that ถู you're กบีบคั้น observing, ให้ these ส are ลาย all ไป subject to the เห็นเลย three มันไม่ใช่ marks ตั of วเรานะ existence. You มัน see เกิ that ด it's ขึ้นมาเอง impermanence, it's suffering, ไม่มี it's ใคร non-self, ไปบงการมันได้ and it เรา just ฝึกบ่อยๆนะวันหนึ่งเราก็ happens on เข้า its ใจ own. Then one ธรรมะ day, เองแหละ if you keep ตอนที่ observing, เข้า you ใจ will ธรรมะนะมันจะเห็น understand ง่ายๆเองเลย that นะ moment เห็นแค่ you สิ่งใด see, สิ่งหนึ่งเกิดขึ้น you will just สิ่งนั้น see ถ้า the ดับ moment you สิ่งนั้น understand ทั้งหมดเนี่ย Dhamma, ดับไปเลย whatever เห็น that เกิดดับนั่นแหละแล้ว arises, ใจก็จะ that เกิดอ thing ริยมรรคขึ้น will มา disappear. ฝากพวกเราไว้ That's แค่นี้แหละ the เสียงหมดแล้ว noble path. I'm running out of voice.